จาปอใส่น้ำทำสัก2-3บังกันว่าอิดไหนก็โอยยางจงว่านาโมไปสาธุอนุกรรมปิมังพระชังอาราชทนังกาโลมาเสวันนาปเวทกันตาปาลิปุณนังกาสุดเสียงไปแล้วบัดนี้ก็มาถึงละมาตึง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 จูโจกผูกทวนขอจวนมวนสถานเล่าเจ้าข้าก็ฟังไปแล้วนะโมตัสสะทุอันนี้จุบ่ได้ไปไวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันด้วยความจริงเหมือนนัดเฮาตั้งแต่10:00 นเฟียจะได้คืนธรรมะเต็มกำเตี้ยงเกิงไงฟลุโอ้ยเฮาออกจากโฮมมาเจ้า8:00 นไงแล้วก็ฟัดอ่ะกลัวมันได้เตะไล่มันไล่มันนั่งนี่อาจฝาดเตี้ยวขึ้นเตี้ยวหล่องเจ้าแซมลูกเจียงโฮมมาเฟียวฟี่หุ่นตังกะยาวข้าวตังกะไก่จะได้เต่าใดเฮากะยังบ่าโหยอ่ะเชยเฮ้ยเฟมเชยคนเดียวอันนี้อะกันเตียดโอ้ยฮะผลไล่ชดกะมัวชดไปบุตรอันนี้กันเตียดโอ้ยแซมเลี้ยงวันนี้จะเล่าเลี้ยงประเทศอินเดียบุกันนะแล้วมาฟอกันเตียดจะกุมการหลุดไปอินเดียก็กุมพอเนี่ยมันจะโอ้เนี่ยสตาร์ทั้งหลายพูดถึงว่าล่อเนาะจับใจแห้งกะแน่งใจกาจับใจคูบาจับเหตุใจพน้อยจับใจหมห่อจับเหตุใจหมตำจับใจปอกกับนั้นตำเหตุปอแกบ้านวันว่าจับใจนานก็คือจับเหตุใจน้อยจับใจเบาน้อยจับเหตุใจสาวจีน้ำก็ย่อมจะต้องปึงเหือเสือก็ยังปึงโคตุกตูยังปึงผาจักกายังปึงก็ไม่ขึ้นเหนือลงใต้ปึงลุดปึงล้างแกงจางยังปึงบุญเกลือขี้เหี้ยก็ปึงบุญไม่ทอตักน้ำบ่อก็ปึงบุญกันเหี้ยวปิ่นเป้วก็ปึงบุญยาทายคนอูจะอยู่ใดย่อมปึงปะอาศัยบุญคนฟัง มิสเกียวมาตัวมันหนังนี่ตะกี้ป่ะจะมากินน้ำนี่ก็เป็นน้ำชมพู จะไม่กินเบิกจะว่าเขาไปฝีบามั้ง
เนี่ยสถานทั้งหลายทำพวกนี้เป็นทำตัวโจกนะพวกที่ห้าปกติทำสมัยเก่าเนี่ยเขาจะเคยหันก็ยุคเก่านี่เป็นตัวเจ้าเตดเด้อถ้าเตดใดตึกเกิงตึกกลางนี่ตัวเจ้าเป็นจะสัวทำละบนธรรมาดนี่ล่นลงธรรมาดไปไล่เตะกินขวดตานในกันเตดปุ่นดูสมัยเก่านะอย่างอีละโลและที่เขามาเตดวันนี้วัดบรรพตสถิตนี้เขาเนี่ยจะอันใดเกิดว่าเขามาเตดทำนี้สัวทำละนี้ล่นลงไปไกลกินควานในกันเตดเดี๋ยวเจ้าบ้านมันก็จะช่วยกันยับเขาส่งสวนพุงวันนี้ว่าจะนั่นบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังเก่าได้เนาะสถานทั้งหลายใหม่ก็เอาเก่าก็บละนะวันนี้นะเขาจะมาเตดทำนี่อาตมาภาพมีน้ำพระดานุพุนมุนิวังสูวัดห้วยแหนตำบลแม่ซุกโอ้ขอบคุณครับปนานหมุนเนี่ยจือครับผมโอ้เอาน้ำมาทานเอาน้ำมาถวายเขาฝากำเปิดเขาก็จะได้ริ้วคนเดียวไหมริ้วคนเดียวกูตึงว่าเดียวไอ้เฮ้ยเปียสึกซักเลยไอ้เฮ้ยมันอยู่หลังไอ้หัวคือมึงเฮ้ยมันก็มาหน้ามันสดเนี่ยสถานทั้งหลายว่านั่นก็ยังกันนะโลกเข้าภาษาสมัยมันเดียวมันน้ำเป็นขวดอีกก็มีเดี๋ยวมันมาถวายอ่ะน้ำเป็นอันนั้นก็มีลูกเนี่ยครับเป็นก๊อกนะตีบนเล็บตั้งบนนี่นะเนี่ยบางฝั่งกับมีน้ำยาดเอาน้ำมือเขายาดฝั่งก็ฟังว่านักกระเชมไปปะคนขี้กังซ้ำเอาน้ำมือเขาฝากำได้เปิดมาฟังว่าไอ้เราประตูเอาน้องได้เปิดฝาเดี๋ยวเอามือเขาตบตั้งบนบ้าน้ำเสด็จเต็มหน้าเขาประตูย่อยไปตรงกลางโอ้เทวดากูยังบอกเขาคางกระชักน้อยแห่งโหยเนี่ยสถานทั้งหลายวันนี้เขาก็มาห่วมกันฟังธรรมเนาะกันเตดกระพร้อมแล้วน้ำกระพร้อมแล้วเตียนกะจิแล้วสถานั่งไว้ซ่องแล้วเดี๋ยวนี้เขากระพร้อมที่จะเตดนะสถาทั้งหลายเพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะเตดนี่เป็นดึงว่าไปล่อสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องคุณเฮามาต้องเอาอย่างมาสักอย่างมาฟังตัวเจ้านี่เอามาเตะใจกับบ่เนี่ยจะควบคุมคือพอนาจะซื้อผ้าคือพอสีนี่สันเดชจะซื้อผ้าไปตามตัวเจ้ากับพอว่าบนใส่สีใดนี่จะนั่งคือพอดีนี่จะหนีคือฟอกลสันเดชเป็นหนังสัญญามูลุกไปกลเป็นเปล่าไปบนนี่จะหกจะตูนฟอลักฟอต่อจะไปหาหมอก็ต้องฟอใบนัดวันนั้นก็ย้อนฟอใบนัดเนี่ยเขาไปหาหมอฟิตวะนะก็ขณะเบาหวานกูหายไปไหนวันนี้มาสักคนเลยก็ไปดึงงานปุ๊บวันอังคารเจ้าจะวันนี้เจ้ามันเจ้ามาเจ้าลำไปงานนี่ก็ได้มาเอ็กซ์สิกูทำจะหันเป็นหมอลูกปีมคำเนี้ยเลยเฮ้ยกันเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนี่จะไปหาหมอก็คือพอใบนัดไปว่าไปวัดต้องพออย่างสักอย่างพอกับกระเป๋าสตังค์อย่างเดียวพอฉันเถียมาถึงวัดปุ๊บปุ่นประกาศหรอขอเจริญพรบรรดาพ่อแม่พี่น้องวันนี้ตีบังห่วมกันในงานตั้งทำหลวงใครจะให้จะหอมก็มาเด้อจุกพอกระเป๋าโอ้ตายไอ้เฮ้ยเป็นยังอีแม่กูลืมเอากระเป๋าสตังค์ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะยุ่งลุ้นเนี่ยสถานทั้งหลายเพราะฉะนั้นเด้อจะได้พัดลมมาตึงมาเขาก็ว่าจะได้เปิดกำหันไฟห่อนสักคนไปกับเขาคนเดียวห่อนเพราะฉะนั้นเด้อสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องพร้อมกำพร้อมเตียนะทำปักสักคนพลนี้ถ้าฟอมจะเอาแล้วนะนี่สถาทั้งหลายตัวเจ้าจะติดแล้วเด้อมือคณะสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเอาแล้วนะพุทธังธรรมังสังฆังถ้าศรัทธาจะฟังให้เอาสตังสิกันตีเป็นสปะสปิดก็ห่างกลางตอนเนี่ยสถาทั้งหลายเราเดี๋ยวนี้ตัวเจ้าจะขึ้นดังแต่นโมต้วนเตียวธรรมมาเทศนาผูกนี่ที่ชื่อว่าทำตุจุกนะเพราะว่าเปิดก็มีทำติทัดกันไปนี่หลายผูกอยู่วันนี้นะเพราะฉะนั้นจะเลี้ยวเจ้าจะเลี้ยวคำฮกกับหู้เพราะฉะนั้นทำนี่เป็นทำอูตัวเจ้าก็จะเด็ดตัวอูตัวไม่ก็เอาเก่ากับบละเน้อโอ้ขอบคุณครับท่านพระอาจารย์ครับครับผมเปิดกันเป็นคนใจดีท่านอาจารย์นะครับท่านพระอาจารย์มหาสมชาติวันนั้นใครได้ประทานเทียนวัดห้วยแหนพ่องยกมือขึ้นมีเหรอกันโอ้ยถึงมูนี่มี3 คนตัวเอี้ยมันก็น้อยใจแต่มาดูมาจะลก
นั่นเนาะเปิดกันเลยไปหันใส่วัดห้วยแหนก็จะจัดฟ้าป่าไปจุยเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้พันไปอูแล้วท่านพระอาจารย์มหาสมศักดิ์กับไปห่วมด้วยกระถินปุกระเดะเนาะเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับใครจะร่วมทำบุญนะวัดอันก็ยังป่านะสถาทั้งหลายหลวงพ่อกับพี่ตุเจ้าเท้าแห่งตุนโลถึงวันนี้นะวัดห้วยแหนไปใครไอใครไอเอลก็ไปเอลเตอร์ตุเจ้า2เน้น4หมาเก้าเมียวเสาหกไปฟอดเตอติวไปตัวเอ็มเจ้าบินทบาทมันหล่นด้วยคนแมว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 แล้วมึงตึ้งไปไหนก็ดึงไม่ล้อกินกับกูนี่ก็อีเฮ้ยติวไปตรงไหนก็ไปตะโกนมดบางพ่องเดียดเจ้าบ้านมันตัวเอามาเลี้ยงไงยังป้าโต้กระสีกปากมันคุ้งพิงอนนี่เฮ้ยเขาจะได้เอามาเลี้ยงเขาเอามาละเขาตึงนั่นแมงหมูนี่นะสถานทั้งหลายเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะกูสิงกูยางบุญน้ำกำแต่งให้มาปะให้ใดมาปุ๊บเพื่อใดมาประสบเพื่อใดมาหันเพราะฉะนั้นอันใดดีๆอันใดงามๆเขาก็จะจุยกันสารสืบไว้ตั้งแต่นี้ไปตัวเจ้าขอตั้งนโมแสดงลุดสธรรมเทศนากันตือว่าตุจุกทัดนี่ไปเมื่อนาขอสตาทั้งหลายพร้อมที่รับฟังเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะทานาตะลิงการิงการาธิตุนนาวิจักขามมาวาสีจัวเจ้ากูดามาพลัมมาโนพิงขาจาลีญาญากานาสาตังระพินตัวอาลัมภากะเทสีสาธาวูดูลาสัมปูลิสาตังหลายรังยิ่งใจเท่ารังเตเก้าสืบมาถึงกันต้วนหาจูจูธรรมยุทธในศาสนาต้วนเตียวมาปังเมื่อพระกษัตริย์ตราตั้ง4 คนพ่อแม่ลูกไว้บวชอยู่ในยากิลีป่าไม้ยาธามีในละเมื่อได้ดังอันตาธาในการานันใสยังมีพรามผู้หนึ่งชื่อมันว่าจูจักาพามตานตุนนาวิตากามองเขตเด่นประทิดกาลิงการาดตุกไม่มัดอาณาธาเอวขอมาเลี้ยงใสเดิมทีปืนว่าปูพามจูจุกนี่นามันเป็นผีอยู่ในมอนาออกมาพุทธเตบออะเวจีหนีมาตั้งผีปะหิวกิวมาตั้งเมืองกุดเมืองนากกาดไปขอเกิดกับไผ่ในละเมืองคนก่อบ่ได้เกิดกับลุงอายก็บ่เอาลุงเมาก็บ่ปันลุงจันก็บ่หือลุงตือก็บ่ได้มันเลยเอาตูนไปเกิดในคันผู้ป่าเสดชื่อว่านางจันทีพรามก็มีวานแลนะถึงตอนแรกปฐมบทตั้งต้นหัวดีเรื่องปูพามจีดีว่าชูโชคมาเกิดในคันมารดานางจันทีพามปกติไม่ยิงมารเป็นมาร8 เดือน9 เดือนเป็นเกิดแล้วแม่จูจกนางจันทีนี่มารจูจก9 ปีก็ยังเกิดเดี๋ยวฟลุกว่าโตมันออกมาถ้าจะปากได้เปรี้ยวๆมันเอามือลงตึมต้องไว้กันเลยบึดมากระเล่าบึดมากระเตะแต่ทำพวกนี้มันจะเป็นอย่างอีเหมือนอยู่นะโอ้สุดท้ายมาแล้วมดพ่อของปู่พามจูโจกในชื่อว่าอย่างนายตูรกพามแม่มันชื่อว่านางจันทีพามพ่อมันหันเมียมันเกิดยากก็เลยไปไล่ถามตำหายามาเขาก็เลยจุมันใครหึงเมียมึงเกิดง่ายนี่มันจะยากนี่ยากจะได้นี่เอาวิธีนี้จะได้เหรอมาเอาผัวมากูจะบอกเหอะว่ามียังพ้องจดเนอเนี่ยตำหายาเกิดง่าย1พริกน้อยดีปีจันจีจันบานดอกการบะคังฟูริดอนใบก่อนแหม2 ขวดเนอว่าเข้มลิ้นเป็นลิ้นแหมเหมาะ
โอ้ก็มาจุกันแต่จุกันว่าไผจะไปเนี่ยอย่าปิดถึงนั้นมันก็โอ้พ่อผู้พามกำเจียกันอะไรถามไว้ว่าใครเฮือเมียข้าเกิดงากนี่ว่าจะได้ขอบคุณครับขอบคุณครับมดนี่หักกับอาจารย์หาสมชาติคนเดียวเลยเพื่อเอากันตีดมาใส่เงาหรอกเนี่ยนะครับโอ้ยเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนางจันทีพรามก็ใครเกิดง่ายเนาะพ่อผู้พรามอย่างไรนายตัวหลักกระพามก็เลยไปถามตำหายาไปได้ตำหาอยู่วิธีหนึ่งใครคือเมียมึงเกิดง่ายนี่มันจะยากคือเนี่ยจะได้เอาบุญทำมหาวิบากคือมันฮันเตอร์ปาดโทมาคนละจ่องเขาละตั้งอะไรบ่ทำมหาวิบากนะปุดบุญสบายพอโลเนี่ยศรัทธาทั้งหลายสุดท้ายได้บุญที่ยังมีปรมีลังจะได้เกิดนางผู้ประเสริฐจิว่านางจันทีฟ้ามันนั่นอยู่ในห้องนั่นจะดีอยากป่อผู้พามนายตัวหลักกระพามอธิษฐานหรอสาธุสาธุโดยบุญปรมีอันทำผูกนี่ที่ข้าได้บุญอันจิว่าทำมหาวิบากขอจิมเตอถ้าว่าข้าได้บุญแล้วขอฮือเมียข้าเจ็บต้องเกิดลูกวันนี้จิมเตอว่าได้บึดเดียวนะเอาเห็นแล้วเนี่ยจันทีนอนอยู่ในห้องเอ้ยพอกินข้าเจ็บท้องแม่มึงเป็นยังเจ็บท้องเจ็บท้องแต่กับแม่นแล้วเจ็บท้องเป็นยังไข้ขี้เนี่ยโดยจะว่าแต้มเป็นแต่เล่นเป็นเล่นให้เหมาะหญ้าจันทีเจ็บท้องแต่สถานทั้งหลายยุคนั้นจะมีหงบานแม่นก็ยังน้อยก็ยังปึ่งหมอตำเย่พ่อผู้ฟามป้าตัวไปโซหมอตำเย่มาคือเมียเด็กเกิดสุดท้ายกว่าจะได้เกิดจูจกเกิดออกมาลักษณะของการขำขนออกมาเลยสถานทั้งหลายอยากเกิดออกมาจากคันมันดาโลตอนนั้นเนี่ยจันเจ็บต้องหมอตำเย่เขาจุยเป็กงะเกิดแล้วเด้อพ่อมือเขาจะเกิดเลยเจ็บต้องกันนั้นแล้วขจายแม่จ๋าเล็กกระซอยพี่ลูกเกิดมากระถามมาก็จะกองกินเนาะลูกสมัยมันเดียวเป็นยุคของมันนะสถานอะไรมันได้กินนมพ่อนมแม่นี่สุดท้ายมาแล้วโอ้ยจะได้ลูกเกิดมาแล้วเอาไปให้ตูเจ้าทำนายลักษณะสมัยตอนก่อนห้องกุ้มเกิดอีกบางเดียกันนิมนต์ตูเจ้าไปหาตูเจ้าหันเสลักษณะละอ่อนคนนี้ดีตกอกตกใจเลยโอ้โหโยมเด็กคนนี้แปลกอย่างไรครับหลวงพ่อสิเกิดมางอนมีข้างหลังนู่นหน้าผากมีข้างหน้าเลี้ยงดูให้ดีโตมาจะได้พึ่งพ่อพึ่งแม่มันวะหน้าที่พ่อแม่ได้ปึงเจเตียได้ปึงพ่อปึงแม่เนี่ยศรัทธาทั้งหลายเพราะตูเจ้าพองูปุ่นพอหันปุ่นเลยเป็นกำดีว่าไม่กดเล็กกดไม่กดเอาเป่งขอนั่นเห็นไหมหลำนั่นเล็กงอเอาเป่งเกี่ยวขนกดอย่างเดียวใจกันได้นี่ศรัทธาทั้งหลายเพราะจุโจเกิดมาลักษณะกด5 ตีก่อนนี่1ขอกดหรอ2แขนกด3เอวกดความปอญะด้วย4ขากดนี่5กดอันรุนนี่ว่ามันได้ถ้าว่าไม่ได้เป็นโตดแห่งกะก็เนี่ยสุดท้ายสถานทั้งหลายจุจกมีลักษณะกด5 ตีอันนี้คือเป็นอย่างอาภัพปะบุคคลนี่พ่อผู้พามพ่อแม่กะหู้แต่หนึ่งจะหู้อยู่เต็มอกจะได้กับเป็นลูกเนี่ยสถานทั้งหลายโอ๊ตส่งเสียให้ลูกคือเตาได้ห้ำได้เฮียนภาคเพียนศึกษาจนกาละเวลาที่จูจกได้ไปยังได้เป็นใหญ่หรอสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ใหญ่มาอายุได้ตึงขำตึงได้ตึงห่ำตึงเฮียนพ่อแม่กระซุงห่ำซุงเฮียนภาคเพียนศึกษาไปอยู่วัดอยู่วากับพระสงฆ์องค์เจ้าตุเจ้าบนมีหยังเบิกสอนนมดแต่จูจกจบไปแล้วมันจะได้บวชนะจูจกนี่นะสถาทั้งหลายอย่างใดก็ไปอยู่แต่พ่อแต่แม่ก็ตายละเป่งบานเอาไว้เมืองพาราณสีหลังนี้ไฟก็มาวูไม่เกหาทำมาฟังในธรรมเทศนาไว้ว่าเตสนาทั้งหลายมีข้อเนื้อหาอย่างล่ะตาปัจจุปันนาการังในกาละนั้นใส่น้ำดื่มแต่ไทยจูจากาพามอยู่บ้านในเมืองปาราณสีเมืองใหญ่ไฟก็มาวูไม่กีเท่าปลา
บะมีตีอยู่ก็ปูขัวสู่ติ้วตางต้องเต้าไปอยู่บ้านต้นนาวิตกรรมห้องเขตเด่นปาดเอ็ดกะลิงการาตุกไม่มาดนาถาเอี่ยวขอมาเลี้ยงใส่กันขอได้เงินคำมีนานำบ้านน้อยได้หลายร้อยกะหาปานาเป็นทะลาปูพามปาลาบาปใบก็ติวเอาคำสอใส่ไปฝากไว้กับข้ากุนอยากไรชองผัวเมียสองผัวเมียขี้โดยได้หันยังคำผู้พามนั้นเล่าก็ปากันจกเอาคำจูจกออกใจก็มีวานนั้นเลนาเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเขาฟังนิดเด้อหันเงินนาดำหันคำนาเศร้าตุเจ้าจะไปเป็นนาหนีตายเป็นผีกระตึ้มจิปุ่นตุเจ้าเนี่ยขอบครัวของนางขอบครัวของสองนี่กูนี่เป็นอย่างไรเปลี่ยนจุจกนะอายุรุ่นแล้วข้าวเดียวกันหมดอะแต่ยังว่านะไปหับผงทองคำผงยามเนี่ยกำจิหัวเป็นหงยังเตี่ยจุจกเอามาฝากไว้ว่าถ้าข้ามได้ปีกมาภายใน10 ปีก็คือสองสามีภรรยาจกใจเตอนี่สองสามีภรรยากันล้อมจะถึง10 ปีกำเตี่ยป้ากันจกเอาคำจุจกในถุงยามออกใจแย่ยามทองคำหมดจุจกกำบมาวันนั้นทองคำในถุงยามมดพอดีจุจกขึ้นเฮียนมาแล้วเนี่ยอย่างจุจกถึงได้เมียอายุ16นะฟังนี่ที่พระอาจารย์ประกาศไว้พระจุจกได้เมียอายุ16ทั้งที่ตัวเก่าอายุได้68ฟอลโลมันไล่กำไล่มันวางแผนแล้วมดเอาทองคำไปคือสองสามีภรรยาเพราะเป็นคนตุกสองสามีภรรยากระจกทองคำออกมาเป่งหอเป่งเงี้ยเป่งบานเป่งจองซื้อรถซื้อล้างวิ่งปึงปังอยู่ดีกินดีหลายปีหลายตานจุจกเข้ามาแล้วโตปะเซลเฮ้ยพายข้าพายจุจกหยุดหน้าต่างก็ป้าเต้าเฮียล้มเฮียไหลเม็ดต้มแข้งเหียเนี่ยยังห้มเดียวเนี่ยเฮียต้มแข้งเหียเต้าเนี่ยจะได้กำลังสถานทั้งหลายยามทองคำหมดจุจกกับมาวันนี้ทองคำหมดพอดีจุจกมาทวงถามหาทองคำเอาทองคำกูไปไหนเอามาให้กูคำกูจะไปแล้วเด้อเดี๋ยวก่อนมาเซียวนั่งนี่ก่อนยังนั่งอู้กันนี่ก่อนบาดข้าบันนั่งเอาทองคำก็ไม่ก่อนกูนั่งอู้กันก่อนกินน้ำเย็นก่อนก็จะหีบไปเอามาก่อนเต้อว่าโอ้เดี๋ยวก่อนนะปะเสียวยังข้าไม่เลี้ยงจะบอกนี่ไงวะยังอันทองคำดิสุมาฝากข้าแม่ก็แม่นข้าจะเอาคืนข้าสุมาเตอยังเมียข้าเอาไปใจเฮียว่าป้าเต้าจุจกได้ยินอันตบตีนตบมือเสร็จแล้วนะตืบตีนกลางเงี้ยมึงตั้งมึงอยากจะอีได้จะได้ทองคำกูมาฝากไปใจมึงมาใจจีได้ให้กูไปเลี้ยงสักยังเอาหังกูมาไปแล้วได้ป้าเต้าจุจกเฮ้ยปูเนี่ยพ่อเขาแม่พ่อกับแม่ไม่ได้ตาใจสันโจ๊ะปูเท่านะกำจ้างยังได้โหลดไปหาเมียมาในห้องแม่มึงเดี๋ยวจุจกมาถามร้องหาทวงถามมาร้องคำหาจะยะจะได้ยานักให้ในห้องกูว่าแล้วไปจีก็เป็นในสูด้วยกันเขามาใจโอ้กับมันมาโตดข้ามยังอ่ะในเมื่อใจด้วยกันทั้ง2 คนโลว่ะกูจะอยากจะได้ในช่วยกูชื่อมาใหม่หลังจะได้ขายวันเนี้ยก็จะเป็นนะกันเนี่ยจะดอรถก็จะไม่ได้นั่งกี่วันก็จะเป็นได้ขายวันเนี้ยก็จะเป็นเนี่ยจะดอมีวิธีหนึ่งว่ะเนี่ยจะได้เขาไม่ลูกไม่ยิงหันคนหนึ่งอายุ16 ปีนี่แมนมาแล้วนะลูกไม่ยิงหันคนอายุ16 ปีชื่อว่ายังชื่อว่าอะดานี่เนี่ยที่ห้องว่านางอมิตตานะสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมีลูกไม่ยิงชื่อว่าอมิตตาพ่อมันก็เลยอันเดี๋ยวจะไปอูที่จุจกตั้งนอกฮือสูไปอูลูกสาวเขาตั้งไหนห้องบนเนอฮือมันไปเป็นลูกฮือมันไปเป็นลูกจุจกฮือมันเป็นข้าทาสบริวารจุจกก็ได้ไปอูกำเนิดว่ะเมียมันข้ามไปในเมื่อสูไปคนเอาใจสูไปว่ะอดรอเมียพ่อมันกำจังได้จำเป็นเขาไปหาลูกมันอยู่ในห้องครัวบน
กำลังหาดังไฟนึ่งเขาอยู่อ่ะน้องคือประตูอ่ะโอ้ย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 ไปห้องหาลูกอมิตตาอมิตตาเอ้ยเจ้าป่อมีเรื่องจะอูกับลูกเนี่ยมีอย่างกับเจ้าอีปอโอ้ป่อกะหักลูกเปียบประดุจจะดังแก้วตาและดวงใจในโลกนี้ลูกคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของป่อลูกคือสิ่งที่มีค่าสำหรับป่อสำหรับแม่ลูกเปรียบเสมือนชีวิตป่อแม่ใดถ้าว่าเปิ้นจะมาขอเอาลูกป่อสามารถสละตึงเลือดเนื้อร่างกายแขนสองข้างตาสองแกนแม่แต่หัวป่อกะสละใดนะลูกเอ้ยเฮ้ยเจ้าก็เข้าใจเจ้าอีป่อเจ้าก็ฮักป่อเหมือนกันเจ้าป่อมีอย่างจะบอกเจ้าป่อก็บอกเอ้ยเจ้าอินลาเฮ้ยเดียวนี่นาจุจกที่เปิดเอาทองคำมึงเอาใจเนี่ยเปิดปีกมาเอาทองคำหังเปิดละอีปอก็มีอยู่วิธีเดียวอ่ะนะเนี่ยจะได้เจ้าอีปอจะยกลูกคือเป็นตาจุจกได้ก็บ้าไปเลยไม่ใช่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 จีได้จะลองคนอยู่จีน้องยอมน้องไม่ใช่อย่างจีได้ไม่ได้น้องจียอมปาดเต้ยมึงยังมาเดียดแต่เดียดวายอยู่เฮ้ยว่าแต่อีได้ให้ปอก็ยังควักตาคนนี้แบบกระเปียบลูกเป็นแก้วตาดวงใจมันเลยก็ว่ามันเอาไอ้ลูกเอ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะปอจะให้ลูกเนี่ยไปเป็นคนใจของจุจกเน้อว่ะอู้สมเหตุอู้สมผลยกเหตุผลเนี่ยสถานทั้งหลายปน้องคนเก่าปลอดยกเหตุยกผลคือได้สมกับกรรมที่จะได้เสี่ยงเนี่ยสถานทั้งหลายนางอามิตดากะยอมโลกับก่อนจุจกคูงังนะมึงเนี่ยจะอีได้ยังไงมึงเอาคำกูไปแจ้ได้ต้องไปเสาะคำมาเต้นกูประเดี๋ยวเนี่ยกูจะหีบหนีถ้าไปเอามากูจะแจงความไปเลี้ยงเนี่ยถึงกวนบ้านจ่าเมืองเนี่ยมึงเจี๊ยคือล้อพอเตอร์ว่ะปอจุจกกำเป็นยังเดี๋ยวข้าจะยกลูกสาวเฮ้ฮะเท่ครับลูกสาวอายุถึง16อยู่โอ้ขอบคุณมากเจ้าพ่อตาว่ะตะกี้ยังคูบุญงังอยู่สุดท้ายจุกหันใส่อมิตดาอ้าว68กับ16อ่ะใจว่าถ้าศีลจุเลยล่ะอีนางเอ้ยไปอยู่แต่พ่ออุ้ยเลยเราได้บอกเลยนะจะหยังปะไปอยู่แต่พ่ออุ้ยนี่ใครได้หยังอยากหยังพ่อไม่เพื่อนลูกแต่ก็อีป้าไปอยู่แต่พ่อแล้วลูกนะอมิตตาได้ยินจะอีอ๋อตัวนางไข่ใดอันใดอย่าในทำมันว่าหรอนางไข่ใดอันใดจักใดมาหามีตั้งเวนนะทำมาลงใส่ก้อยมีตั้งเวนวงน้อยใส่นางมีตังเวนคำกามากหัวเกี่ยวหักมีลายตั้งกาจอนหูยายปิ่นถอยประดับเรียบร้อยตั้งคำแดงคำกาเป็งหมูมากหลักกับหากมีมาตั้งเครื่องวัดหาทันลุงเอามาอาบองค์สงกีดเก่าปีนี้เราจากใดหามาต่างนาเลนานางเฮ้ยดูลองคือพัตเตอร์สถานทั้งหลายอ่างเหียน้ำหอมเปอร์เซียบนเนี่ยว่าจะเป็นเกลือก็มีคือได้กินยุกเกาเกลือนี่เป็นสิ่งที่มีกายสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนางอมิตตาได้ยินจุจกอยู่อย่างอูมาจะนี่ปกพาปกควันหล่นแข่งหักกาหันไปกลจุจกป้นไปหันใส่เหียนจุจกให้เป็น3 เดือนเฮียนมี4 เสาเฮแต่หมาขึ้นเก่งหางก็ไหวแมวขึ้นไอก็เก่งเพี้ยนแย่งย่องแย่งไปมาไอ้ยานางอมิตตาก็เลยขู่จุจกกันนี่สดาทั้งหลายจุจกใหม่ๆก็ยังได้เอานางอมิตตาเป็นหลานหรอสุดท้ายเท่าละหลานลื่นเล่นก็แม้บีบเน้นเอานางเป็นเมียเท่าตาเพียขี้ดอยได้เมียหนุ่มน้อยตกสะอีหลเนี่ยสถาทั้งหลายนางอมิตตาเพราะว่าได้ผัวเท่าและหมู่พามมานี้หมู่พามหนุ่มในหมู่บ้านตุนน่ะวิตกามน่ะป้ากันไปด่าเมียเขาเพราะเขาหันใส่มิตรดาจ่าผัวจุจกดีกัดนักก่อนจะรับก็กราบตีนผัวโลบรรดาแม่หญิงที่อยู่นี่ขอถามกันก่อนจะรับให้กราบตีนผัวบ้างยกมือขึ้นสักคนหัวโลลองขึ้นพอเตอแต่อมิตดานี่ก่อนจะรับกราบตีนหัวนะแน่
ลูกมาไม่เจ้าเอาน้ำไปให้ผัวล่างหน้าขำตีนอนปุ้นดูดีก็ดีสุดท้ายหมู่ห้ำหนุ่มทั้งหลายมาเมาอมิตดาเลยไปด่าเมียเขานางพามานี่หนุ่มทั้งหลายก็เลยวางแผนประกันมาไล่อมิตดานางอมิตดาไปซักผ้าปุ้นอยู่ตาน้ำเลยดอนสายปุ้นโอ้กำลังหาซักผ้าไปตัวร้องเพลงไปตัวอย่าลูกน้ำจะมีเคียงซักผ้ามันจะมีน้ำประปาอย่างเดียวลูกร้องเพลงไปตัวเสียสาวที่สวนหอมข้าเจ้าต้นตอมเสียอกเสียใจเงียนนามาปุ๊บหนูนางพับนี่หนุ่มตั้งหลายที่ผัวเขามาเมาอามิตดานะลุมด่าหัวกะอันนี้ห้อยตีนไผ่มาย่ำกล่องซ้ายนี่ห้อยแสะห้อยแสมนี่กลัวแล้วตีนหมาเนี่ยนอนเอาวะมันไปใจห้อยตีนมาแต่นี่ห้อยตีนโคนนี่กว่าห้อยตีนมิตรดาเนี่ยวะอามิตรดามานี่กันนี่อย่างเจ้าปีมึงไม่ก็ชื่อมิตรดาแม่นเลยเจ้านี่เลยเจ้ามึงหู้ก็ว่าผัวกูมาเมามึงเนี่ยสารหลายโดอกขยุกใส่กันพ่องสีผ้าพ่องสีกัวพ่องกะไลตบพ่องกะไลตีบะเบะอมิตดาให้ไปหาจุจุกปุ่นไปขอฮือจุจุกหาคนรับใจมาฮือนางสองคนนี่สถานทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุฮือจุจุกต้องออกบ้านออกจองนะไปขอจุจุกสุดท้ายจุจุกไปขอไผ่หู้ก็นี่หู้ก็หู้สักคนลูกมีใครตอบคำเดียวจุจกไปขอเอาลูกพระเวสสันดรก่อนนะดูมันไล่ก็ไล่เอาตัวเป็นขอทานแต่จะไปเอาหลานหากษัตริย์ปุ่นมาเป็นคนหับใจเม็ดก็จุจกนี่ปุ่นเล็บเปียบชูชกเป็นคนมักใหญ่ใจเหี้ยมเนี่ยสตาตั้งหลายไปขอเอากันหาจะดีหลานหากษัตริย์ปุ่นปกพาปกลาอมิตดาไปล่อหลงแพะหลงป่าเนี่ยสดไปเมืองเจตุตละนครยุคนั้นเป็นยุคนานเย็นหยี่เจ้าบานเจ้าจ้องตีเข้ากันติ่มตุ่งอยู่หันใส่คนเทาจุจุกไก่ไปปลวงไปไหนจุจุกตอบไปหาเวสสันดรนี่ไปยังจะไปขอลูกคุณมาเป็นคนใจไงวะเจ้าบานเจ้าจ้องไล่โดยไม่เซไหวเลยค่อนกอมดูจุจุกสดจากหันหลุงเขาเพะในป่าไปปะใส่ในพานจีตบุตรปลาหมา32ตัวมาเสาะสอดมีในตำนานล่อมาตัวหนึ่งชื่อว่าหมาแม่เต้ามันปิ่นหมาเก่าแต่เดิมตีตัวหนึ่งชื่อว่าอีขนยีจอมจ้อมันจังหัวคบเสือตัวหนึ่งชื่อว่าอีคำเครือคบหยาบก้องใดกั้นกาบถึงบะสัวบะวางเอามิดโคเอาโลดโขง่างกลางจิ๋งจักออกใดตัวหนึ่งชื่อว่าไฟเดียนหาตัวหนึ่งชื่อว่าฟ้าเดียอกมันหันยาโจกบ่อใดตัวหนึ่งชื่อว่าใจยาสารเดชมาดแมนว่ามันหลงป่าได้7 วันมันก็คืนมารอดตัวหนึ่งชื่อว่าอีดำปอดตาแวนเอาเสียงแข่งข้าตัวหนึ่งชื่อว่าสายฟ้าฝาดทอรณีตัวหนึ่งชื่อว่าไฟเดือน5ตัวหนึ่งชื่อว่าฟ้าเดือน6มันหันยาโจกบ่อใดตัวหนึ่งชื่อว่าใจยาสารเดชมาดแม่นว่ามันหลงป่าได้7 วันมันก็คืนมาหลอดตัวหนึ่งชื่อว่าหมาปูแดงหูมันฟังหาแลนตามันเห็นหางเฟืองและหางหอกหางมันสุกศอกเขาหนูหูมันฟังหาเจ้ามันเรียกตัวหนึ่งชื่อว่าอีรำเจียกใจไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าอีฮูลีหางดอกมันจะงุ่มนอนเผาปางคางอยู่หัวคันใดมาตั้ง32 ตัวก็มาห้อมเห่าเท่ารั่วเก่ากลัวตายขยุยขยายขึ้นตุนไม่สานตันยันโต๊กใส่ไม่กาวเปล่าว่าวโต๊กใส่ไม่มีหัวขี่ปีลูกกังงังนี่โลเนี่ยสถานตรงไหนในทำบาดแต่นะขึ้นอยู่บนก็ไม่ให้เยอะเป็นหมาไหวเลี้ยงใบเลี้ยงเงาอยู่กลางแพะมาเอาเขาถึงไหนมาเกียบปลำปลีวันหนึ่งเสียงไป2 กระสอบวันมันเอามาเลี้ยงอย่างตายอย่างแต้ยังว่าแบบว่าเจ้าเดียดอยู่บนก็ไม่มันเยอะแกนายพานเจดบุตรหันหมา32 ตัวตัวเห่าเบกกงธนูตัวกลหมาไปปะใส่จุจกขึ้นอยู่บนก็ไม่บนขึ้นกงธนูละยิงจุจกละจะเอาจุจกขับตายวันเนี้ยใครหัวเสียจุจกล่ะเจ้าเป็นใครมาจากไหนเจ้าต้องการอะไรอันตัวเรานี้ชื่อเจตบุตรถ้าท่านไม่บอกเราจะยิงท่านให้ตกตายตรงนี้เล็บฝังดินเพื่อบูชาพระแม่ปักศรีสกุณาท่านบ
บอกมาว่าท่านเป็นใครหยุดก่อนถ้ามันจะหยุดก่อนอย่าเพิ่งยิงเราทำไมอันตัวเรานี้เป็นโหนมาจากในวังฟอลลาจุปนาถ้าว่าเป็นโหนลูกในวังไม่โลที่เต้เป็นขอทานแต่บโลแล้วจะไปไหนข้ากำลังจะไปหาพระเวสสันดรไปทำไมไปนิมนต์พระเวสสันดรศึกทำไมต้องศึกตอนนี้พระเจ้าสนชัยไม่สบายอยู่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางนู่นสุกสายวุ่นวายจุ๊บเลยสายสปอนเซอร์ไม่ลงหลุมบุญเมื่อว่าไปเลยสายเงียวมานี่นายพานจิตมุดฟังได้ยินไงแล้วท่านพูดจริงหรือเปล่านี่จริงๆตอนนี้พระเจ้าสนชัยจะให้เราไปนิมนต์พระเวสสันดรศึกขึ้นครองราชบัลลังก์ป้าโทษตกใจอะกาโอ้ยงั้นก็ขอเชิญท่านเดี๋ยวก่อนมีหลักฐานไหมโอ้หลักฐานยังถ้าท่านว่าท่านเป็นข้าราชบริพารของพระเจ้าสนชัยจริงๆไหนขอดูหลักฐานหน่อยวะจุจกเขาเป็นหุงยามพระใส่บอกไม่ไผ่ใส่เกลืออยู่อันหนึ่งนะสถานแต่ท้องหันนะติจุกเอามายืนนะเดียเปิดวาดหุบในวิหารนะแล้วนี่มันคืออะไรอันนี้คือราชสารของพระเจ้าสนชัยมันเขียนใส่ในนี้นำเขาใส่ในบอกไม่นี่คือกูไปยืนเฮเวสสันดรมึงใครอ่านมึงเตะแล้ววะแล้วใครจะไปกาเตะจดหมายพระเจ้าอยู่หัวมเจียยังลองเตะวันนั่นหัวย้องก่อนก๊กลงก็พอต้องประหารของด่ายเล่นให้ไปกาเตจุดปูนายพานเจดมุดกระเจียกันงั้นขอเชิญท่านลงจากต้นไม้ก่อนเถิดได้เดี๋ยวเราจะลงเดี๋ยวก่อนนี่ยังมึงเอาหมามึงไปมัดก่อนกะวะกะมันเห่ากูตะกี้มันกูหิมลมหิมตายเลยไปเอาไปมัดพานเจดมุดจะเป็นจุงหมาถึง32ตัวไปมัดให้ก่อนนะตัวหนึ่งมัดตีเก้าไม่ต้องตัวซอยสองมัดไว้ตีเก้าบาขามตัวที่3มัดไว้ตีเก้าไม่จีตัวที่4มัดไว้ตีเก้าบาอาตัวที่5มัดไว้ตีเก้าขางกตัวที่6มัดไว้ตีเก้าไม่เก็ดตัวที่7มัดไว้ตีเก้าขาแกดตัวที่8มัดไว้ตีเก้าสะเราตัวที่9มัดไว้ตีเก้าพักจิกตัวที่10มัดไว้ตีเก้าไม่เมียงมัดจนหมดจนเสียง32ตัวเลี้ยวก็เรียกผู้พามลุงมาสั่นหัวมานและลูกไม่จนอิ่มไส้นอโดยดีก็มีวันนั้นแหละนะหรอห้องจุกลงมาจุกกับมัดไตถามท่านเป็นไผอันตัวเรานี้ชื่อเจตบุตรแล้วมาอยู่แพะนี่เหมือนแล้วกะได้หลายปีแล้วมีลูกมีเต้าก็ถึงมาอยู่แพะนี่โอมีกี่คนมีลูก2 คนคนแรกโลเป็นเจ้าคนที่2โลเฝ้าเรือนอยู่เรือนบุญวะยังอยู่บ้านอยู่เรือนเนี่ยก็ใจเลี้ยนจำติดคอกแล้วคนที่2เนี่ยเป็นเจ้าแล้วเจ้ายังเจ้ามือยังหากินตำงานป่วยศาสตร์ให้ฝืนเจ้ามือให้โลโอ้ชีวิตสูดีมันดึงยุงแตะวะเนี่ยสตาทั้งหลายถามเติมภาษาเราทุกสุกเด็บจนมันผูกเจ้านะทางท่านหับปากพญาจีตุตละนกรไปแล้วจำบอกเลี่ยงนี่คือไผ่หูพระพญาเวสสันดรไปอยู่ที่ไหนโดนจุมีแล้วผูกเจ้าข้าขอถามหนทางไปหาเวสสันดรหน่อยเถอะท่านเจตบุตรท่านบอกข้าเถิดว่าท่านอยากรู้ใช่ไหมตรงนี้ให้ท่านเดินออกจากประตูนี่ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะไปถึงถนนใหญ่ข้ามไปฝั่งนู้นถ้ารถสายเข้าในเมืองมาเป็นสายแม่เมาะให้ท่านโบกเอาพวกน่ะขี่ไปฮันเตอร์มันจะไปลงไหนก็บอกมันฮันว่ะเนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องจุกตึกนี้เรื่องของจุกนี่แล้วนะถ้าคนไหนไข่หูจุกจะไปไหนไข่หูจุกไปตั้งใดแกตัวเอกุลจุกเขาแฝะเขาป่าไปเตอมื้อนึงชนีกาหลงชนีกาหลงจะขึ้นต่อนี้ชื่อปนนะชนีกาหลงนี่ชื่อน้ำประกาศนีกาหลงนี่ถ้าชื่อตามที่หมู่บ้านมาห้องกันห้องตอมปึงเดี๋ยวเราฟอดมันไงอยากดูออกเนี่ยสตาร์ทั้งหลายบุญนึงจะมานั่งเนี่ยตีนี่อาดฟาดเต็มทั้งบุญมาฟอดเสียงม่วนเนี่ยนะเราเกิดว่าไปเถอะมันได้จ้อยเนอะจ้อยปลาไม้เข้าดงปลาไม้นี่เป็นนกเป็นหนูเป็นหูเป็นปีกนี่ปลายยับยาปะสตาร์ทั้งหลายวันนั้นไปเตะไปเฮาโล
มันเจมาอันละเอียเสียงปนดีนะคนได้ฟังนี่น้ำตาตกลุบๆอ่ะวันนั้นประติดด้วยเขาปนพะเยาปนคนเท่าให้แต่นะคนเท่าไม่ยิงให้เขากระทำอีแม่ให้หยังเสียงตัวเอาปนมวนก็ไม่ใช่ให้หยังอ่ะ เกือบแม่ยุงบรูฟองกันฟองก็เข้าฟองก็ออกเนี่ยเกือบหายใส่หังกันหนีเนี่ยสถาบรรดาปู่แม่พี่น้องนะเพราะฉะนั้นทำจุจุกจบลงตรงนี้ใครไข่หูจุจุกจะเป็นจะได้กับตัวคนเขาตัวคนจุจุกเขาแวะเขาป่าไปเตอะเนื้อตุเจ้าสูงในตึกเนี้ยเพราะฉะนั้นธรรมเทศนาผูกที่5มีด้วยกัน79พระคาถานี่ฟังนะผูกที่5คาถาไหลฟอไหลฟังเอาเนอะกระจบลงเพียงตัวนี้อิติวุตตาปะการินากอมมีด้วยปะการดังกล่าวมานี้แล้วเนติตังขีญาสังวันนาวิสิตจาห้องเอตธรรมเทศนาจูจุกอันประดับประดาด้วยภาคาถาว่าใด79ภาคาถาก็บังคมสมเร็จสาราเดชเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วทุกพอมาอยู่ลายนี่แล้วนี่ ฟังวัดนึกว่ามันจะมีสวีทแดงขึ้นธรรมะไม่เยอะกี้ครับท่านก็ได้ฟังทุกจกกันที่79พระคาถาจบลงไปแล้วก็เป็นที่มวลอกมวลใจนะครับ และก็ขออนุโมทนาสาธุกับนักศิลป์นักบุญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ได้มานั่งฟังเทศน์ในวันนี้จบจบกันที่5คือกันชูโชคนำแสดงเทศน์โดยท่านพระอนุพลนี้มุนีวังโสนะครับหรือตุปีเก๋แห่งวัดห้วยแหนตำบลแม่ซุกอำเภอแจ่โฮมจังหวัดลำปางครับโพยฮือครับอันพระอาจารย์เปิดสำหรับคนประเคนวันนี้พอแล้วคนที่มีบุญนักที่สุดเนี่ยมาจากบุญเมืองปานบุญจะได้เป็นตัวแทนเคนกันเทศกันนี้เป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมาภาพเคารพนับถือตั้งแต่อาตมาเป็นฆราวาสเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ก็ไปเปิ่งบุญเปิ้นวันนี้เปิ้นก็มาเป็นกำลังใจให้พระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานเนี่ยนิมนต์ท่านอาจารย์นั่งก่อนกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูครับหลวงพ่อใหญ่ได้เป็นตัวแทนศรัทธาญาติโยมประเคนครับท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานเนอสตาได้เมตตาประเคนกันเต็ดแม่ครูเครือฟ้าสาวเครือฟ้าประเคนต้นสตังแม่ครูเดี๋ยวจะไปจำน้ำสกุลก่อนเลิศวิไลหลังนะตั้งหน้าอย่างจำได้จ้ะประคนต้นสตังอันนี้พี่น้องแม่มวนกับแม่อย่างมาแม่สีบุตรแม่นวลแม่มวนกับแม่สีบุตรมาล่นเลย กาเดินอีแม่ประจำไว้เขนล่นนะบอกคือไปไข้หัวเปิ้นว่าอย่างน้อยก็ไข้หัวเอ็กทุเจ้าก่อนย่ำเนอะท่านอาจารย์ดีใจศรัทธาอิ่มบุญกันอันนี้ของอีแม่
ยกถวายยกอ้าวสาธุอ้าวกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ครับ ศรัทธาตั้งหลายเตรียมเอาปอนเนอร์แล้วอีแม่ไปถึงตีเพื่อกันเนาะนะยุคสมัยมันเดียวนะครับยุคทันสมัยคนเท่ามันเดียวยังขี่รถไฟฟ้ากันลงเรา3 ล้อนะครับวัดตุนี่มีเป็นแก้งบนหนอคนกันนี่วันนี้นี่มาต่างถิ่นเนาะขี่มามันใดเนี่ยศรัทธาตั้งหลายเอาปอนเนอร์ยาทาวาลิวาหาปุลาปาลีผู้เล่นที่สาขารังเอวามีไตโตหินนังเปตานังอุปกปฏิอิจิตาปาติตังทุมหังคิปะเมวาสมิจันตุสะเปปุลินตุสังคปะจันโทปนารโสยถามานิโจติรโสสดาสะสัพพะทานังธรรมะทานังชีนาติอิตังโอโภจานาเพสาเปสะสัทธารณาโลกิญาโลกุตตะละสุขาสัมปตินังญาวะอาระอันตาอาลาหันติมากายานังตินังนิปนาปัจเจโยหุนตุสลีสวดสาดีจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภาใจหยามังกาละอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ได้หมายมีสามานาสตาหลวงพ่อท่านพระครูสุพลพัฒนาวิกลมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพานเป็นเก่าพร้อมกับโดยตีวสิโยมเจ้ากูคนถึงบันเหนือบันไตบันไก่บันตกบันออกขอกไตหุ่นเหนือติดซาตั้ง4ติดซาตั้ง8เตียวพัดเวทมาน้อมฟังธรรมบาทนีนาได้แสดงรถสธรรมดีศาสนาเสร็จลงเมียนเลี้ยวสตาตั้งหลายจิตใจพองเพียวย่อยุกไม่ตานขอบุญกินบุญตานตั้งหลายแลจุงได้เพียแผ่ปลูกปักและรักษาคุ้มของจิมเจ้าเข้าเงามูลละสัตตาสามนาสัตตามูลละสัตตาผู้ข้าตั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขสัพพตาสัพพตาสัพพะข้อสัพพะไปข้อตั้งในข้อหื้อถอยออกข้อตั้งนอกข้อหื้อแต่หนีข้อลาวีแก่กาข้อตั้งหลังอย่าได้มาทาข้อตั้งนาอย่าได้มาติดข้อปาพิษปิ่นตูดข้อไล่ปูดซักกันข้อละอันปันละสิ่งข้อหื้อมวยมิงคาไหลเป็นตูนข้อจังไลติดเป็ดข้อกางแวนนาติดตุนข้อกังวลไหลซ้ำข้อไร้พามหิงซาข้อนาไหลลาข้อพิษปากพิษกรรมข้อปิ่นลำมาไก่ข้อวัดข้อไอข้อห้อนข้อไม่ข้อไข่ข้อนาป่าปอข้อตัวไร้ต่างๆนาข้อตกไปตัวกำปากหลากไปตัวกำปอนหอนไปในวันนี้ยามนี่ตกไปอยู่ในหูถูไปอยู่ในหูตุนอย่าได้บะบุญขยุกขยักบุญมนุษย์สลุกโลกานับต่อแต่นี่สืบไปเหมือนนาคือมนละสาธาผู้ข้าทั้งหลายมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามประกอบไปโดยจุกปีจุกเดือนจุกวันจุกยามรับของได้เงินหมื่นตุนขอได้เงินปันฟันขอได้เงินร้อยซื้อหวยถูกรางวัลที่1จิตใจแฉมชื่นเล็บล้วนใจบานสมดังกำมักกำหาฐานะจุงยังจุประการจะไปติดซักดัง4ติดซักดัง8เดียวพัดเวทหุ่นเหนือของไตขอจุงปลอดภัยจากพายุอุนตรายต่างๆนานาอยู่มีจุกมีใจไปมีจุกมีลาบมีอนุภาพภาเปชนะคาศึกสัทธาหลูมัดเม่นจักเท่าฉะเลจักแก่ฉะลงไปขอฮือเป็นคนมีกำลังวังชาแข่งขาบ่ปวดตัวบ่มวยใครอยู่เป็นหลุมโพไซกับลูกกับหลานอาอยู่มันยืนนานสลีติกาวันหน้าเตียงเต้าร้อยเศร้าขอบเขาวาสาสมดังกำมากำพาธานาจูอย่างจุประการสูงนันจุงจักมีเตียงแต่ดีลีสมดังบาทกาถาบาลีพระพุทธเจ้ากาวาสปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโลโกยนาสันตุมาติภวัตตุตลาโยสุขีติกาโยโกภาวะพิวัตนาสิริสานิจังบุตาพัจจยิโนจัตตาโลธรรมวัตติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสาพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวตุติภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสตาสุติภวตุติภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภวตุอายุวันโนสุขังพลังด้วยใจดีสาธุสาธุสาธุฟังก็มาเอ็กมาเอียวตั้งหลังธรรมะเลยไอ้ยักษ์หนึ่งเอ็กเนี่ยนะมาย่ำตอนสุดท้ายนี่มันได้ตอนต้นนี่มวยหัวอยู่นะเนาะเอาเวลาตอนต้นมาบวกตอนท้ายเนาะท่านอาจารย์ทุปิเกวัดเปิ้นวัดเปิ้นนี่ก่อนลำบากอยู่เนอะศรัทธาเพราะว่าเปิ้นไปที่ไหนเปิ้นบอกให้บอกคนอื่นวัดที่วัดกำลังเนี่ยกำลังสร้างอย่างวิหารเปิ้นยังบ่ได้ปูกระเบื้องกำจ้ะแม่เลี้ยงหมูเฮาถูกหวยรางวัลที่1ผาธนาไปปูกระเบื้องวัดห้วยแหนเนอะอาตมาก็ตั้งใจเหมือนกันแล้วก็เปิ้นแปลงซุ้มประตูบ่ได้มุงหลังคาจ้ำเดียวรู้สึกว่าผ่านฝนมาแล้ว2 ฝนละก็เป็นห่วงเปิ้นอันที่แรกว่าจะเอาผ้าป่าไปเดือนเนี้ยเนาะเดือนหน้าที่จะถึงนี่พอแล้วเวลามันบ่พอดีศรัทธากันเลยว่าจะเอาเป็นกฐินไปช่วยเปิ้นอาจารย์กฐินวันที่เท่าใดก็กฐินวันที่เท่าใดวันที่23เดือนตุลาเด้อศรัทธาพี่น้องตะปิ๋วเอารถตู้ไปกัน
พี่น้องสีหมวดเก้าพี่น้องหมู่เฮาไปกันหมดเฮาไปตานกฐินด้วยกันวันที่23เนอะเราไปจ่วยเปิ่นเหียกรรมเนาะยาเนาะโอ้ขนลุกไม่ยากก็งอกหัว แม่เลี้ยงใหญ่ใครยอกหัวเรามีหวังแล้วเนาะไปหันกับหูกับตาจะได้มีความรู้สึกว่าโอ้เปิ่นลำบากแต่ไปจ่วยเปิ่นเนาะท่านอาจารย์เสน่ห์การลมต้องไข่หอมต่อใดอะไปที่ไหนเต็มยามเนอะเสน่ห์เปิ่นนักเนาะก็ไปจ่วยกันเขาก่อนไปจ่วยท่านอาจารย์ซื่อตีแล้วละตอนนี้เปิ่นก่อสร้างกุฏิเนาะก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะอาจารย์เนาะแหมประเมินก็ได้อันเนอสถาอันนี้มันอย่างไรนี่อันก็ช่วยท่านอาจารย์เสน่ห์การลงพ่องตุปีต้อมนะแล้วก็ตุปีเกตัววันที่23เดือนตุลาเนาะยาเนาะมันขึ้นไม่ยังไงมั้งสถานเนอะตอนนี้ก็จุลปนเนาะภูที่5เนาะจ้ะเนาะมันก็5ของ6ของเกตมหาจารย์ภูที่6ก็วันนี้ท่านอาจารย์เสน่ห์การลงพร้อมแล้วเนาะเซฟเวลาตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูประหลัดณัฐพงศ์ท่านอาจารย์ยืนไหมสุมาเถอะกับไม่เมตตาอันนี้เป็นจัดเทศกันสุดท้ายเนอะถ้าไผ่พังกับจะมาได้ฟังเสียงที่เสียงกุมารน่ะกุมารเสียงยังไดเดี๋ยวได้ฟังจากท่านอาจารย์ผูกสุดท้ายเนาะตอนนี้ท่านอาจารย์มาแล้วพระครูประหลัดณัฐพงศ์จากอำเภอเวียงป่าเป้าปีที่แล้วเทศมัดสีศรัทธาให้ไปหลายคนปีนี้ก็จะเทศอันกุมารกันสุดท้ายสำหรับวันนี้เนาะเปิดเดินทางมาจากเวียงป่าเป้าเขาจะฟังด้วยกันศรัทธาญาติโยมมาถึงแล้วตอนนี้เนาะตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตก็เป็นเจ้าภาพกันนี้โดยปีเกิดของท่านอาจารย์เนี่ยก็รายการท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตรายการสิริธรรมกำเมืองติศรัทธาญาติโยมเป็นแฟนรายการกันนักหนาเปิ้นก็เป็นในนามของสิริธรรมกำเมืองโดยเนอะกระเดียวไผ่จะหอมเพิ่มเติมก็อู้กันเนาะเดี๋ยวปู่อาจารย์จะไปนับเนี่ยเดี๋ยวนับตังค์อยู่ในปู่อาจารย์นะนับแต่ละรอบได้หลายตังค์เพื่อจะเอาเข้ากล่องทุนว่าอันนี้นะเนาะเอาละตอนนี้พร้อมแล้วปู่อาจารย์ท่านอาจารย์ได้เมตตาอาราธนาเนอะฟังธรรมจุลปนหนึ่งจลาวันเนนาเลอันว่าจุลปนปาได้กันใจบ่เศร้าปางเมื่อปู่พรามเท้าสวกมาเต้าออกนาเตียวตางมันก็ยังงอกเงินหนควางเพื่อเสาะหาหนตางไปหาเวสสันดรตานเจ้าไก่ก็ไก่มานีแต่เล่าเข้าป่าไม้นอโดลีกาถามีองค์อ่าน35 บาทบาลีขอโอกาสราธนาลูกศิษย์พระโมนีตนพาน
ดนังแล้วจุงในเทศเตสานาธรรมกระผมบ่ได้แห่งขับมาจากขอพระอาจารย์ได้เอ่ยนำสักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบังกันว่าตั้นเจ้าอิดไหนก็ยางแล้วก็ว่านาโมสันตัวอากัมปิมังพระชังอาราธนังกะโลมาสีขอนอบน้อมในสารูปพิมพ์พระเจ้าอันเป็นประธานในศาลาควันตานแห่งนี้ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือด้วยความเคารพอย่างสูงหลวงพ่อพระครูโสพลพัฒนาวิกรมจะรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานและพระอาจารย์สิริธรรมบัณฑิตเป็นเจ้าภาพกันเตดในวันนี้โดยเก่ากับผมขอถวายความเคารพอย่าหมดเด้อพุ่นเพ่เขาก็ได้เขียนเขาลงอย่างกันลังจะคนอันพุ่นอัดทั้งหมดก็ได้ลาไปเป็นอย่าง ไหว้สาครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ที่ได้อยู่ในมณฑลพิธีนี่โดยความเคารพอย่างสูงและขอเจริญพรบรรดาคณะศรัทธาอีป่ออีแม่คนเฒ่าคนแก่นักศีลนักบุญทุกคนทุกผู้ตั้งติอยู่ในฐานะที่นี้และในคืนสีขาวเพื่อชาวประชาและคืน106.5สูงลำปางเฮานี้ได้การกระจายเสียงออกวิทยุไปโอ้โตนติเตดไปตะกี้ทำโมทำมังอย่าเตอะอีป่ออีแม่ถ้าเราเหลียปืนก้นเหลียปืนกิ๊บไรเฟิร์นที่ยิงเขมรกันนะตะกี้นะทำโมทำมังตะกี้คนเฒ่าโทรเข้ามาแบบแม่วิทยุอีแม่แตกไปหลายแกนลำเลยเนี่ยลำโพงลูกมดเปิ่นย่ำปันไว้ว่าโอ้นี่กระตัดโตเสียงเด็กเปิ่นปูอาจารย์หมอผีตัดผมตัดพายกันตุ่มตำฟังป้อมเป็นกรรมสมบัติดฮอนอยู่ปลายไม้ตะเมียหนักอันหมูดลูกหนูหูปิกบินหนีมัดเขากวาดตัวเจ้าเก๋กูไฟอภัยพวกเนี้ยสมนำนาปากตะกี้ชับตีจอวีบาชันโตทำโมทำมังอิมแบบประตั้งใจไว้แต่นอตุพีด้วยว่าเมียแล้วก็เมียเด็กคนแข่งหมอกเขิบในคอกระสั้นตัวกระสั้นเสียงดังขนาดนักอีแม่เนี่ยเสียงต้องหวานต้องยังเสน่ห์การลงนี่เสียงน้ำเสาะซ้ายอีโลกเป่าเอาตัวเก่าเห็นน้อยอีกไปอีแม่วันนี้อัตมาภาพจะได้มาเทศนานี่จุลปนกันแต้นี่นะตีนั่งกุมารละบันเหมือนกันมัทธีและมหาปนแต่เดียวนี่มาติดจุลปนทัดจากจุลปนเป็นมหาปนอันนั้นก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันทำน้องกาการเตดก็เหมือนกันอีปล่อยแม่ฟังไปเด้อวันนี้จะว่าจบหมดเพราะเขามีเวลานักบ่เหมือนไปเตดที่อื่นมันการเข่งเวลาเนาะตั้งจิตตั้งใจฟังเนอะอีปอยแม่เนอะตอนแรงเนี่ยบัดได้เข้ารายการนะพ่อจะไปเตดแหมตีหนึ่งประกาศก่อนเพื่อคนตั้งนารอฟังเรื่องอะไรยังก็จมปาสีต้นกระดังตอนที่เรื่องโยขาดมา2ติดนะอีแม่คนรอฟังติดนาทำมีอย่างควังละเนาะจะได้ฟังกันต่อไปวันนี้ฟังจุลปนกันไปก่อนเนอ
ศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจอารามแล้วแถวเท่าอาตมาจากใส่กับกาวูเป็นการโอนเครื่องหนอสากรรมเพราะกลัวมันพิษพระอาจพรางเป็นวจีกรรมบ่ถูกต้องขอสาธุพี่น้องจงหนอภัยแถมยังเสียงบ่ปอสังบ่ปอมวนวอนยายอิงแก้วมาได้ยินเสียงพ่ออาจารย์พระมหาตุเจ้าเปิ้นอาราธนาทำแล้วเสียงเปิ้นยังมาใส่และหนอเย็นดีเสียงเปิ้นนานเหมือนดังน้ำตกตาดใส่ลางลีลามาได้ยินเสียงสองสามกำเสียงก็มาดังอะไรเองตะลิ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 งตะลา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 เสียงเหมือนปะอาดกองจากสวรรค์วิมานพรมเสียงเปิ้นมากองและมาคงมาทวนโอกสามนวลดีอาตมาฟังแล้วพอจะลูกโลนนี้ก็กลัวได้เป็นวจีกรรมปากหากได้รับอาราอาจทานานิมนต์แล้วจำเป็นได้เตเตสาเนทำให้ฟังไปลำดับลำดาธรรมจุลปุนขานขายปางเมื่อผู้พำเท่าใจไว้เข้าดงนาปากกว้างจากไปรอดถึงพระเวสสันดรเจ้าจางจักมีกรรมอ้างว่าสารได้นาจงฟังไปแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตปุโตรัมมานังโปเจตัวปัฏฐัยญาตาสัตตาญาตันนสมาตุโนตุมภเจวะปัมมากามิกาสติทินาจะตันนตวาคัมมาถ้าเปตัวนิขีหัดทางโอขีปิตัวมหาตาสัสสวาสโนกาสังอาจิงข้าขันโตอาหาลำดับลำดาธรรมาเทศนา ส่วนอันว่าพรามจิตบุตรผู้ใจ
งามยังจูดจะกะพามปู่เท่าฮือกินอิ่มด้วยเขานำอาหารแล้วฮือตุ่มผ้างามอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงและขาทลายสุกแห่งไหลบ่เศร้าเปื่อจากเธอเป็นเข้าไตเข้าตรงพรามผู้ใจจงใจกว้างจักบอกที่สร้างพอเจ้าจ้างกาสันตาจริงยกแขนขวาไว้วาดจีวาดแก่ผู้พามจักบอกยังสาลางามแก้วกว้างแห่งพระเจ้าจ้างเวสันดอนมันละก็เก่าอาทีก่อนตันต่อไว้หน้าหล่อมังค่าเก่าเป็นกาถาว่าเอสาเสโลพรหมเหมาปัมปะตุขันธมโนตรสันทาเวสันตละโลลาจาอังหาปูเตหิสัมมาติดังนี้เป็นเก้าดุราพัมเท่าผู้เป็นคนใจเจ้าอันบอกกลัวขามทันพามจุงมันนี่กูจักบอกจียังอาสะลมเขานั่งกลุ่มงามเลิศแล้วประกับดับโดยแก้วและหินผ่าชื่อเขาขันธรรมนาทันนะพระญาเวสันตัลละเจ้าจ้างอยู่เสพสังกระทำผลโดยเมียตนเลิศแล้วกับสองลูกแก้วหนออุดมในอาสาลมตีได้พรำมันก็ไปเหมือนจักหันท่านจุงฝันเขากว่าตามตังนิเตเอเตลิลาปาสันตินันนาพระทันลาตุมาอังกตาอัมพาพุทธาลีนาอันจะปัปปาทานว่าไม่ตั้งหลายงามใจจ้าลำดับใหญ่มาหันมาอาทรงภาลาหลายหลากว่าทวนทุกพรักนาองค์ละกตามีลำสูงใสสละอาดเป็นดังอากาศกลางหาวอันเต็มไปโดยหมู่ดาวละตั้งหลายนั้นแลปตุมาอันไม่ตาแบกใบบางไม่หูกว้างตั้งผมไม่สักเขียนหนุ่มกังเกียงไม่ลังเลี้ยงดอกจอไม่งาสะดอเปียกบางไม่ยุงไม่ยังสูงปนเปื่อนนกแอวเล่นเลื่อนไปมานว่าสาขาแลใบไม้นายที่ไก่กดไกวลมพัดไหวอ่อนเอือกน้อมหน้าเหนือกไปมาเป็นดังงามานาวาผู้ยังเท่ากินเหล้ากาวเสียงใสนั่นแหละปูปาลิตุมปาลิญาเยสุอังละขิตุญโยวะสุนนาเลนุสาสุหาโกลิกาสังฆาสัมมปฏิตุมมาตุมมังงาเตเตสกุณาอันว่านกทั้งหลายงามเลี้ยงหลายเสียงกองกึ่งพลดกร้องเสียงเบานกอาตาเบาร้องเสียงสว่างนกกลางร้องเสียงใสบินไปไกลและไกลเนื้อหมู่ไม่นากันถึงย้ำมาร้องสว่างเสียงมีกองมัวเมาเขามีใจโชจืนนักกว่าหมื่นหลายแสนมาตุกแดนตุกดาวจะมาไปเป่าและไปตันมีเสียงหวานใจจ้าเสียงดังครับติดแห่งนางฟ้านอยู่แห่งลาเมืองสวรรค์นั่นแหละพระเมดุลาตันพามอันว่าปาตินั่นดูใสงามพระพองเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเรียงรายแม่นาคนได้ไปหลอดหันในป่านานก็ยินดีเป็นติสันนุกมีแสนเต่าแม่นว่าผู้เก่าอยู่ก็สุขใจอาสัมโมอันว่าอาสันลมบาดไทยอาณาอินตาเต
แต่งไว้ดูงามละบอกว่าคำเข้าสู่เหมือนที่อยู่แห่งเทวดาทั้งหลายนั้นแหละพรามเฮยญาสันทาเวสสันตรุราชาปุณเตหิสัมมาทิธาเรนโตพระมาวลนังอาสะกัญจามันจะสัตถังจัมมาเวียจัมมาวาสีชัมมาเสติจาตเวทังมาสติส่วนวาเวสันตรรัตแก่นไทยอยู่ป่าไม่เขาวงโคตมีใจอดละกะตำเพียนทุกคำเจ้าเนื้อบ่อเศร้าใส่ทรงงามท่านพระมันนะก็จักไปหลอดหันนาทีนั้นท่านจักหันท่านนาทะลงตนสักสวดอันอยู่กับมาโดยนั่งนาดเทวีกับทางลาเจ้าจะลีและกันหาลูกดาวอยู่ดันดาวดงนี้พาลาสีตนบุญกวางศีลบ่มังภาวนาเต้าเรนโตก็ทรงพันนาวิเศษเอาเพศเป็นราศีถือขอเรียวรีเยาวยืนวัดเก่ายืนเป็นนาสดาจามาวาสีเงินนุ่งหลังเสือลายยาหยุ่นนอนเหนือฝนดินใสย่อมือถ่ายจมจอบไว้นบนอบกองไฟปิวแสงใสบ่อเศร้าอริตะกิงอัมมลกาอาสาตะการตาพันนตาลานิจาราวุจิมปารุคาจัตสัตตะนิโลนิโคตลาจักปิตานามาตุมะกาเทวันตินิเจปะกาจุตุมปานาในกาลานานความจิตบุตรผู้มีใจขันจักบอกที่สำลันแห่งเจ้าเต้าตนเงาเวทสันดรก็เก่าอาทิก่อนยิ่งกว่าเก่ายกมือเหล่าวัลนาวาดุราท่านพามอันผู้มีหัวงอกกูจักบอกโดยตังดีมากม่วงมีเป็นหมู่ตังตนอยู่หิมมาปันในสถานหลวงละมาสุขดิมพรามดูปาราจิตไม่มากควิดสูงใบน้อยขนุนสุกย่อยงาหากน้ำน้ำไม่ละสบามีกาวันชุมปูล้วนลูกสุกแผ่นหมักเห็นสุกสละอาดไม่หมักหาดสุกใสงามมากสมอและคำปอมมาเป็นเวทล้อมอยู่อาล้ำผ้าผ่าแป่งงามดูวิเศษสะเองเตดกระดูงามมีลูกไหลล้ำบ่อน้อยหวานจินจอยมณีวันไม่มากกัดตันลาสุกะก็หมากพิษอมลูกกลมหมากยมสุกดาลาดาดสมและผาดมีลายมาเกลือลายสุกบ่เศร้าลูกแต่เก่าถึงไปคนไปไกลก็ยิบกินเอาง่ายปอดังจักบรุปายมือมาที่นั่นดงนาป่าใหญ่มีตั้งไม้องค์ไก่อยู่ย้ายกันตั้งคือวันไผ่พอกก็จริงเป็นดอกจองจอมเพยกิ่งงาเฟยจูกำมีตะไม่กลุ่มน้ำเป็นดอกพุ่มพวงไม่หมกหลวงที่ทวนไม่หมกหน่อยวันหากติดลำแก้มใบหมากสร้างใส่จมจืนจอยลูกใหญ่น้อยพอดีไม่นี่โคตรมีหลายสัมมาสุกแก่พรำควันกินหล่นตกดินเนื้อเหลืองไม่มากเดือเหลืองหากมีหลายลูกไม่ใหญ่แต่เก่าละทารัดต่อเท่าถึงไปมีปาการ
บ่อใจน้อยเถมดังผู้คนจังห้อยหากติตรองก็มีหันนาและนาพามเผยสกุณานกดันป่าบินสะสวไปมานกสาลิกาสาลิงดานกสีตูดล่องหากอีวุดหักปุนกัวนกละกะทัวหัวงอกมันจากบอกหนตั้งไปแล้วก็มีหันแลบรำเข้าดงป่าไม้คีรีเข้าคงไม่มัวสร้างบงเป็นปงห่อหุ้มไม่เต้งไม่ใหญ่เลี้ยงลายเป็นจุ่มมีกิ่งใบมุมเปื้อนไม่ลายไม่บงปงขึ้นซอซองในคงเขียนห้องนายไฟบอกกลางใหญ่น้อยนางนี่ลามลายมาเกาะกิ่งใบเหี่ยวไม่สางห้อยจับใส่ลางตัวเป้าลูกน้อยห้องอยู่บ่อยบ่อยกิ่งไม้จับใส่ลางตัวมาก่อกิ่งไม้เสียงห้องแหบให้เหมือนคนเหลียวพอไปมาโลนใบซอยซอยเหลียวพอดูดอยเป็นเมยหมอกมอมเสียงนกเสียงหนูมันมาลำทองเสียงวิ่งวอนมัวนักเสียงนกปาตามาจะปักตักวันกันใจไปมานกอุ่มนกเก้าแขกเต่าแลหลวทางนกปาตาลุงและอินนกเซลกินปีบินหนีปีกหินมาไก่จอยบอยขอออกฟ้าตาตั้งวันนางอันว่าป่านาหอมละสนิทสัมพันธ์ลิดไปโดยกิ่งไม้แหลมใบเตียนย่อมมีไปจืนใดละยินดีคันนาถ้ามีหลายหลากหอมยิ่งหากสะสวดตลาบลบไปมาปุมาลานว่าแมงแม่เฟิงแก้มแมงปูบินเข้าสู่ดงดวงดอกหอมพินไปตอมปลาหลอบล่องสะสอดไปมาสักกุนานกอะไรอันมีมวลมากมีหลายหลากหลายประการร้องคันเสียงมวลร้องอาลาหลวนในศาลาเขาเกิดมาสองขาบเกิดจากต้องแม่สกุณาและเกิดมาหน่วยไข่ตัวน้อยใหญ่ซาเมื่อกานามินวันนาหลายหลากเป็นดังท่านหากหันมาปากันกาลุงมีกองส่งเสียงห้องซึ่งกันโมรติจมตื่นสานาดาสะสู้กับโดยหมู่เมียตนเบนสะสนผู้ลองเสียงมีกองในอาลามแล้วก็มีหันแหลพรำเฮยเจตปุโตอันว่าพามเจตาบุตรผู้ชาลาดอันเต้าเจตาราดเมืองควางหากใส่ตั้งไว้เพื่อรักษาประตูป่าไม่หิมมาวาน
ก้าวคาถาดังนี้อัตถิตะสกุณาสันติวานานาภาหุติสวโมตันติสหปริญญาหิอัญญามายังปัจจุจินโนพระเมวะดุลาตันวามอันว่านกสีหมูบินละสะสู่ไปมาต่างภาษาล่องกองเสียงมีทองเหมือนดังเนหมู่หนึ่งห้องเสียงแซ่ว่าลูกใจลักปอคนเดียวเป็นเต้าเขียวเมืองกากินเมืองเต้าละบุญเลืองจืนสู่อันนกหมู่หัวที่เขายินดีจมเจินเขามีจือแล้วเยินถวายป้อนว่าข้าเดพระเวสสันดรปรับเงาพระลาจาเจ้าจึงอยู่สวัสดสดีครับสองสาลีลูกเต้าและนางโนมเนาเมียตนอย่ามีกังวลโศกเศร้าตัวคำเจ้าภาวนาแด่เตอว่านกหมูนั่นได้จือว่านันนติกาตติญากุนันว่านกปักษาบินมาซาผู้สวนสองหมู่บินมาจับสาขากิ่งไม้ว่านอให้เป็นเจ้าฮักลูกเต่าสุดใจห้องอยู่ในประเทศต่างจริงข้างสโลมถวายบังคมกับไวพระนอไทยธรรมิกรสีข้าเดว่าบุญมีตนวิเศษหนตนบวชเก้าเกตเป็นอาชีพขอพระราชสีจังเจ้าจงมีอายุเล่าเตียงเต้าอย่ารีบเท่าด้วยแรงฮอดใจแข็งในเถื่อนนาอยู่เป็นเปื่อนข้างหิงสาและเสือสิงจุงลักษาเป่าปิงลูกแก้วกับนางเลิศแล้วเทวีแดดเตอหมูนกนั้นได้จือวัตติญาสีวากาปุตตะตติญะสกุณานกตั้งหลายมวลหมู่บินซาสู่ไปมาเจอว่าปีญะโปตาลำลองเสียงมีกองหิมละมาปานเขาแล้วก็นำมันสาการตำโบราณใสสว่างเจียนจ่าจังละถวายปอนว่าเทวะเทวะข้าแด่พระผู้ทนเจ้าจ้างอันอยู่เสพสางตาบุญอย่าใดทาลุ้นกำเกียรติอันลูกน้อยแลเนตรใส่ใจร้องวันนี้เสียให้เมียมิงใจเจ้าหญิงสมสันเจ้าจุงมีสุขสมานปากกว้างในตาตั้งดงลีเป็นละสีอยู่ต่อเต้าตุกคำเจ้ากระทำเปลี่ยนแดดเตวานเหตุนั้นใดละจิว่าจีวพุทธาปิญญาจิโนจัตตุธาสากุณานกตั้งหลายต้องพำหมู่ตวนเสียน้อมถวายปอนว่าเทวะเทวะอาคารแด่พระเวสสันดรดอไทยอันอยู่ป่าไม้หิมมาวานเจ้าอย่าคืนนาผ่านโศกเศร้ากับโดยเจ้าละจาจารีกันหาตั้งอาจารย์แห่งเจ้าตนหนุ่มเนาใจบ้านอดใจดงล้านป่าจ้างกลางป่ากุดงรีจมมาเป็นเนตรละสีตนซักสวดกินลูกไม่รัดหัวมันเป็นของฉันตั้งเขาแก่ละจะเจ้าสององค์ได้ใส่ใจจงเสพสร้างอย่ากะมังอย่าละมั่งกาตำผลอย่าได้มีทั้งวุ่นเดือดร้อนลำบากคอนขมใจจงเฮือมีมาตีจมจืนไว้นกยืนเปียวไพเตอว่านกหมูนานได้ชื่อว่าจีว่าพุทธาปิญญานันโทอันว่านกตั้งหลายสี่หมู่บินเข้าสู่ศาลาบินไปมา
ของตลาดคางล่องเสียงสั่งปุ่นฟังเขากะมาแปลงหังดีตีนางแต่ข้างฝั่งบกคลานีนั่นแล้วว่านังอันว่าป่านั่นดูงามสละอาดอันดาลดาดไปโดยไม่ตั้งลายเป็นต้นยังย้ายยังอยู่แถวเป็นโมบุพาเป็นดังคนมาแสงซอยเหมือนดังจอน้อยอยู่แก้มตุงอันนาญาทาเวสสันตละโลลาจาสาหาปุตเตเงสามัติทานเล่นโตพระมาวันนังอัตถจาสานญาจัดทางจำมาวาสีสามาสิติจาตเวทังนัมมัตสันติพระเมดุลาตันพามผู้เท่าอันละพญาเจ้าเวสสันดรเก่นไทยอยู่แดนใดท่านก็หากจักหันใดบ่จ้าท่านเจ้าก็จุงเข้าป่าตั้งตันทั้งราชหันตนถ้าลงวิเศษปวดเขาเก็บเป็นเลือสีถือคอกันแล้วมีเกี่ยวได้ลูกไม้เครื่องปูจาลุงหนังเสือลายสนที่นอนเนื้อตีทรณีท่านอัญชุลีนำมัดสักการตามโบราณบ่เศร้าตุกคำเจ้าป่าหากเป็นวัดนาแห่งเรือสีนั่นและตีนั่นนาปูพรามเจตบุตรละกะบอกกำงามงาแก่ผู้พามเท่าลวดดาเอาเข้าใจเข้าถุงเฮือใจจงโดยหมอสร้างแก่กอแห่งเปลืองปันมีตังขาฟันและขาทลายน้ำตาลทรายและอ้อยก้อนมันก็มาต้อนปันแปดเฮือปูเท่าจักแขวดเข้าสู่พระเวสสันตลาดป่าจาไว้สนนาป่าไม้ตั้งใดมันละก็จี้ตั้งไก่บอกโหตั้งออกเป็นมายังมักโคพามจักเตียวป่าไม่จักเข้าดวนใดหิมละมาวันจักเข้าดงตันป่าไม่มันก็ป่าทักศีลใดสามหลอบยินดีนบนอบปู่จ้าแก่พระมาตาปู่เท่าอันข่มเต้ากะมันมาปู่พำปัลลาจักไปดาดุดนาการเกี่ยวกดเข้าสู่ยางติโยเต้าองค์งามแล้วจุงได้หูตังซาหลอกแดนขอกมักคาตนลือสีนั่นนะแต่สายได้บอกไว้ตามกรรมมาและนาบาตักลสินามันก็ประทักษิณชมจืนนบยืนอัญจุลีเจ้าตาปาฤาษีบุญกว้างอยู่เสพสร้างเด่นใดมันก็เข้าไปตีนันก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี่แหละนะเนเทตังขออดใจฟังไปแหมเนอสัทธาหนุ่มเท่าเดชมาตั้งแต่เจ้าขอสัทธาหนุ่มเท่าฟังแหมบ่ใจหาจาปอเมินการเตะทำมหาจาดมันก็มายาวอยู่เหลือเกินบางคนนั่งฟังจนพ่อเพลินยังลวดลับไปเหียกลัวจอยพออิ่มเขาตอนใจมันไข่มอแหลมอยอะไรหาข้าคอยหาสาลีนอนอ่านว่าโบราณฟังคำว่า
นกล้าไปสักบังก่อนจะลงยอบยางเฮอมีใจตั้งหนอยาวยาวจะไปฟังเป็นเฮาฟังแอวแนวหนาวเรื่องโปติสัตเจ้าบุญจากมาปกห่มเต้าได้เข้าสู่แก่เนรานใจการจะว่าไปนักก็ถึงบ่ไว้ตนตีมาทัดไปบอกไปจะแลตาพอจ้องจองขออำลาสัทธาปีน้องแล้วก็ฟังบทผูกเจ็ดทองหนอกันไปแลนาขีญาธรรมเทศนายุลาปนกันอันผาดปาดาโดยพระคาถา35พระคาถาก็บังคมสมเล็จเสร็จแล้วตอนนี้ก่อนแล้ว สาธุครับกันจุลปนก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอกราบอาราธนาท่านพระครูและท่านพระครูพานุวัฒน์นะครับและพระครูธรรมเสษพระครูธรรมเสษนะครับขอ เจ้าภาพวันนี้ขอกราบอาราธนาประเคนกันเทศแด่ท่านพระคุณเจ้ามาดังเลยมาหาตุลาได้ไหวธรรมศิริ ไม่ลอยกับสู้ทุเจ้ากลัว เฮ็ดแต่ไม้ก้านเป็นตัวนะก็ของอาจารย์ท่านพระครูได้ประเคนไปแล้วต่อไปก็ของศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายเนอะพอก่อนเอาตั้งใดมาเป็นตัวแทนเอาพี่น้องบรรลุแห่มกรรมโยมแม่สวัสดิ์โยมแม่สวัสดิ์กันทะวงศ์พี่น้องบรรลุเอามาเป็นตัวแทนประเคนเนอะประเคนมาเก้าอี้ปอไหมมา2 คนนะ2 คนเจ้าบ่าวเจ้าสาวลุกปอแสงแก้วลุกจะได้หู้ว่ามีแฟนแล้วกูนี่นะเอามาอีปอกเกณฑ์สำรับเนอะเกณฑ์สำรับบนนั้นแม่บัวเย็นจันทบแม่บัวเย็นจันทบ4 หมวด 9ประเคนต้นสตังหันนี่แม่หอมสาวตะกี้ เกณฑ์ต้นสตังแม่บัวเย็นจันทบต้นสตังหันเด้อทดสอบเต็มตัวอปอนเนอร์อีเมนเนอร์เดี๋ยวไปลำดับก่อนเนอร์สัพพะทานังธรรมะทานังสีนาติเอวังหนตุดีและส่วนอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสลีสุภามังคละ
อันลำเลยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็วันไหนย่ำทั้งหลายบันนี้บ่ายมียังตนตัวสมณะศรัทธาหลวงพ่อพระครูอาจารย์สิริธรรมวันดีเป็นเข้าเป็นประธานได้ตกแต่งน้อมมายังการทำการเทศของดีวิเศษบ่เต่าแต่นั่นมันมีศรัทธาบรรดาอีปออีเมตทั้งหลายหากใดเจาะใส่หัวอนุโมทนาเป็นการพูดจาการทำการเทศยุหลับพุนกัน35 ภาคคาถาได้จบลงเมียนแล้วจักปันป้อนใจเหม่งแก้วมนต์น่ะมนต์ละศรัทธาจักไผ่บุญไปหายังญาติกาอัญญาติกาสัตว์สัพพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรเจ้าเขียนชะตาหาที่ตามมาตั้งแต่อดีตจัดและปัจจุบันจัดฉันได้ก็ที่แม่น่ะบุญนำญาติหมายตันแต่แผ่ภายไปเลือจุ่มไปจุดจอดหลอกถึงเขาเจ้าทั้งหลายเหมือนจักแผ่ภายในบุญไว้ไปนาก็เป็นหน้าบุญแก่กาแห่งกองตานจักเป็นวิมานปราสาทไว้ลอทาหาว่าใดมหลานนาเจนจัดขอเฮือใดอันไปหอนยังของเขียนของตันเฮอใดมีบุญญาติการต่อเต้าเฮอได้ปัจจัยจากขอปีขอเดือนขอวันยันนั้นนั่นขอวันขอย้ำนั่นเราจึงขอออกจากขมลละศรัทธาลงไปเป็นขอดถึงเหนืออย่าได้มาไกลขอดตั้งใจอย่าได้มาปอกขอทองออกอย่าได้มาไกลมาไกลข้ออุบาทมาแท้ทั้งหลายข้อมาคิดมาเกี่ยวมาอย่างมาเตี้ยวมาลับมาฝันพื้นมาหันข้อมาวันมาโหข้อมาอู้มาจ๋าข้อต่างๆนาได้เกิดดีของเงินหลังงับข้ามหายกลายเป็นโสมะโดยได้กลายเป็นโสมะจงน้ำจกปีจกเดือนจกวันจกย้ำอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุย้ำไปใจเพื่อปราศจากโลกข้าฝ่ายญาติทั้งหลายไม่มีฝ่ายญาติเขา16ล้มหลาย15ข้อจอจ้า62ไผ่เนี่ยเสาหาทั้งหลายจู่หลังงับข้ามหายไปจากมลละศรัทธามาสมณะศรัทธาขอให้ได้เป็นตีขึ้นสู่ลงหาของคณะศรัทธาละเตบบุตรเทวดาเจตุละติดทั้ง4ขอผิงเจ้าขี่มุงหัวขอเฮือเป็นหัวกายไปทางนาเฮือเป็นบุญกาแห่งสมปานเตียงแต่ดีหลีตามอัตถาบาลีพระภูมิฝักเจ้าหัดได้ติดเตสนาไว้ว่าญะถาบาลีว่าหาปุลาภลิปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปฏิอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมีจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาละโสยถามณิโจติละโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะวันตาลาโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวัตนาสีลิสานิจังวุฒาปัจจยิโนจัตตโลธรรมวัตันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุ ขโยมเอาสำรับนะปัจจัยอยู่ในสำรับเอาออกในจานก่อนสถานเนี่ยเดี๋ยวนี่ปอจานเป็นนับรวมกันเป็นนับรวมกันปอจานนับให้จานตาปิวอยู่ไหนล่ะขยมช่วยดูแลนี่จิมช่วยดูแลสำรับนี่กันศรัทธาญาติโยมผูกต่อไปเนอะผูกต่อไปการมหาปนเนาะตะกี้จุลปนจุลปนก็มหาปนศรัทธาแล้วแฮมสองกันวันนี้เร็วหน่อยเนอะเข้าท่าดีเนาะต่อไปมหาปนนี้ครูบาอาจารย์พระอธิการธนพลพิมพศิริอันนี้ก็ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงที่เตศไปตะกี้นั่นเนาะก็เป็นตัวองค์เตศสำหรับมหาปนจุลปนมหาปนต่างๆที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมาโดยตลอดวันนี้ท่านอาจารย์ก็เมตตามาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาภายจะลุกเข้าห้องน้ำก็ไปได้เนอะทางนอกก็ฟังได้แล้วก็เดินเข้ามายกกันเตศมากำเนอะการเตศสำหรับผูกมหาปนเนอะยกกันเตศมาขยมอยู่ทางนอกช่วยกันดูแลจิมตอนนี้ครูบาอาจารย์พร้อมแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายศรัทธาแม่กิ่งแก้วมณีเนตรรับแล้วยัง
ยังบัรับเตือนแหละอ้าวแม่กิ่งแก้วมานีเนตรยังบัรับกำเตือตอนบ่ายๆขยมก็เสาะหายเขียมขยมอยู่ทางนอกปุ่นมดเนาะสตาแม่กิ่งแก้วมณีเนตรจะได้เป็นผู้ที่มาจุดเตียนส่องธรรมขอขยมมาแป่งเตียนส่องธรรมคนหนึ่งขยมมาด้วยเจ้าแป่งคนเดียวอีปอนนับอันนี้คือท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงครับอันนี้เอาไปนับเลยเอาไปนับเลยเดี๋ยวถวายไปเรียนเชิญแม่กิ่งแก้วมณีเนตรมาแม่เอาอันนั้นกำดีๆเดี๋ยวเก็บคืนเป็นอยู่เนอะเอาเน็บออกได้เอาไปแม่กิ่งแก้วมณีเนตรแม่บวกที่ท่าโป2 คนออกมาออกแม่กิ่งแก้วแม่บวกที่มาจุดเตียนส่องธรรมด้วยกัน2 คนแม่ลูกช่างภาพมีจังใดหนอช่างภาพมีจังใดแล้วช่างภาพก็หายากไปจังใด หนีไปรับกันหมดกันท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตเมตตาถ่ายภาพบันทึกภาพหืนเนอะเรียบร้อยพออาจารย์พออาจารย์อาราธนาเรือแฮมผูกสุดท้ายนี่ก็ไฮไลท์ของวันนี้เนาะกันกุมารท่านพระครูประหลัดณัฐพงศ์ทิตะอุทธศิริจะได้เป็นตนแสดงอันนี้ก็เสียงเปิ้นน้อยอย่างสามเณรเรียนเชิญพระอาจารย์จุจักกะเนนานาเลยนิตาสุดเสียงไปแล้วบัดนี้ก็มาถึงกันพ่องแผ่วมหาปนป่าเมื่อพามรัดไพศาลในดงป่าเศร้ากันนี่เรามี80 พระคาถาขอราธนาลูกศิษย์พระพุทธตนผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจงเตเตสานาธรรมบทใจศรัทธาผู้ขาแก่งข้าพเจ้าใส่น้ำธรรมสัก2 3 4บังกันว่าอิดในก็อ่อยยางจุงเตสนาธรรมไปสาธุ
นุกรรมปิมังประชังอาลาทนังกาโลมาสิเฮขอนอบน้อมในองค์สารูปเจ้าปิมปาพระรถธรรมเจ้าขอถวายความเคารพนันพระเดชพระคุณนันพระครูสิริธรรมบัณฑิตตลอดจนถึงพระสงฆ์เทรานุเทระเจ้าทุกรูปขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาพอออกไม่ออกตันตั้งหลายลำดับธรรมเทศนาก็ได้มาถึงผูกทวนเจ็ดจิวธรรมมหาปนขอคณะศรัทธาพอออกไม่ออกตันตั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจสดับหับฟังเป็นลำดับต่อไปเน้สะพันธนะโมตัเสวะสิหานาตังนาตันเตเตปริสหา
ลานังธรรมมาจากกังวาสาสิงโหวัตโสนาติสัพเพยวังสุรนันเตนติอโลกาเกนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาจจันโตโสภาละตัวโจอันตันสังอจุตังอินสังตินสวนนันตังภาระตัวโจสัมโมทิอิสินาสังสาทโวนุราสัมโปลิสันตังหลายตังหญิงใจหน่อยใหญ่ผู้มักไฟตังทำได้ดาจำติดต่อบ่อขาดก็ลำดับมาส่วนว่าพัมปาลาบับใบก็ลัดป่าไม่ดงดันอันตามพรานเจตบุตรจี้บอกนก็เตี้ยวทำขอกหินพาก็ไปหอดสาราตันเจ้าบุญนะบ่เจ้าอาโจนตาล้านสีมันยินดีเจนยาวจริงฟังเฝ้าไปหาแล้วย่อมือสากลมเก่าไว้ซึ่งอาเจ้าว่าละสีนะขอใครว่าตีโอกาสเป็นอาบดาบัดกาถาวากัดเจโนพลโตกุจันดังกัดยิงพลโตอานามาบ่อยากจุ่มหัวจวักหัวมันยังพอฉันตั้งเขาจะเลยเมื่อนั้นตาภาษาจุตาราศีฟังว่าที่พำเท่าจักตอบเราใครจ้าจิงเก่าคาถาว่าคุณสารันเจวะเมพระมาเนดังนี้เป็นต้นว่าดูราตันพำเฮาอยู่ดงลำป่าไม่บอก
มวยไข่หนาวในโลคาภัยใหญ่น้อยบ่อจองหอยกายาสัตว์ดงนาได้โหดเมตตาแล้วหลวดนี่ไปแหลพรำเฮยปะหูนิวัดสะปุกนิดูราตันพรำเฮาอยู่ดงรำป่ากวางปั๊มเป็นสร้างป่ารมีนวันเดือนปียาวนานเฮาสุขบ้านยิ่งหยวดนบ่จิบปวดกาญาจุมพารามีมากหาบ่ยากเพราะฉันพรำไผ่พันมาสู่ถึงที่อยู่อาสะลมพรำพารมมาจอบเฮานี่ขอบใจพรำตันดันดงรำป่าไม่มาหอดใดคนเดียวตันจุงเตียวไปสู่ยังอติโยอ่างน้ำจำระพัมปาตาแล้วมาสู่ศาลาจากันเตอดูราตันพรามตินทงกาดิมปิญญาลานิงอานานิมากกับต้องกินฝาดตั้งหมากหัดสมสอยต้อยมากินดอยลูกน้อยหวานยิ่งกว่าอ้อยและหน่อเมืองคนตันเตียวโหนป่าเศร้าเจิญพามเท่ากินตามใจยะอีตามปิป่านิยังสิตังดูราตันพรำน้ำนี่ใสเย็นจืนจ้อยไหลมาแต่ต้องน้อยน้อยเขียวเฮาหากเตียวไปอาบตักแล้วหาบนำมาอันพาราลูกไม่กินหิมได้ตามใจน้ำเย็นใส่หมากเต้าเจินพรำเท่าดูดกินแลนนาเมื่อนั้นโจจะกะพรำจุ้มจืนยกมือยืนไว้ราศีนะก็ใครว่าที่เก่าตอยว่าเจ้ายอดซอยบุญนาเขียงจ้าแขกแก้วขาหับเอาแล้วจำเรินใจว่าคานี่มาไก่แต่เหล่าย้อนไข่หันยังเจ้าโหทอนนะจือเวทสันดอนบุญใหญ่โลกเต่าไทยสันใจอันเจ้าไทยไปฟ้าปักขับมือผากหน้าหนีมาบวชเป็นตาภาษาโยสร้างในป่ากวางดงไปจังจักไปหาเจ้าก็บอกเล่าข่าวต่างแด่เตือนที่นั่นตาภาษาราศีจะไขว่าตีบอกจี้หือหูตีตั้งไปก็จะไขโอกาสเป็นบรบาทคาถาวัดน้ำเบาวังอิเตปุญญาทั้งสีวิราจันสันตัสนังดูราตันพรามตันดันดงรำมาบ่จอบบ่พระกอบกันบุญเต้าหวังหันคุณเต้าไทยหวังใครได้สิ่งอันใดเฮานี่รำเพิงใจหูหอดนว่าลอยใครได้ยอดมาเฮสีผู้มีสินดีเลิศแล้วกับตั้งช่องดอกแก้วเวทสนาดอนนั้นหนึ่งตันจักไปวอนก่าวต้อยขอเอาลูกน้อยสองสาลีจืดจาลีน้อยนัดนะครับนางแก้วอาจกันหาจากพระราชาเจ้าฟ้าจักตีต่อนาราชาตันโยดงนาป่าไม่ตกอยากได้บ่มีสังและนาเมื่อนั้นจูจะกะพรำเท่าจักไหลยังเจ้าละสีก็เป็นกรรมดีวินเศษเพื่อบ่เคียงเกียรติโกธาก็กล่าวคาถาว่าอ้างโกธารูปหังพุนโตนาหังยาจิโมมากะโตดังนี้เป็นเก้าวาโนราตันเจ้าละสีตนวินเศษเจ้าจะได้เกียรติพิษใจข้าเดินดงไพรทุกเมื่อนก็บ่เต้าเปื่อเมื่อขอข้าหาข้านิ่งใจปอข้าคอยไก่หานาพระยอดซอยลาจากำโบรันจ่าแต่ก่อนเจนผู้มอนจอนปันว่าการได้หันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลนั้นมากคานี่หักพระจงโอตาเดินดงมาหอดไข่หานาดายอดคุณธรรมอาณาไปฟ้าจำนีภาคตะจากเสียเมือง
เจ้าสินเนืองอย่างงูตีตนเต้าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกเก่าหูข่าวตั้งไปแด่เตอะโสตัสสะว่าจะนั่งสู้ตัวเจ้าอาจุตาลันสีได้ยินพรำมาได้ยินคำดีพรำเก่าแก่ก็ว่ากรรมอันนี้มีแท้ดีหลีพระละสิเป็นเจ้าก็คือพรำเท่านั้นขึ้นหนึ่งแล้วตาภาษาแก้วลันสีนำไปสู่ที่ข้างกูมักกายกมือขวาสุดศอกอาณาจักรบอกคนต่างเตียวในเขาเขียวแก้วกูจะกับพระมปุเทาว่าเอสันเสโลพระมาเนปปโตกันทะมาตาโนนางนี่เป็นตนโดราพามดอยดงรำสูงยศหันนะแต่โคดหินพาเจอกันธรรมตนาปุนพอหินพากอมกองกันพระจอมขวัญเมียงมิ่งอยู่สร้างสิ่งป่าระมีกระทำวัดนี้ผ่องแผ้วตั้งนั่งแก้วราศีนี้ถือคอกันนี้เกี่ยวลูกไม่เก่าหมวดไว้เป็นจันดาอิเตนิลาดุราตันรำไม่ดงล้ำไหลแหลออกลูกแพเรือตาพ่องหล่นลงมาบ่อผ่อนพ่องสุกอ่อนปุนกินตัวกะโบนาดินเดียลาดใครนิวัดสะทานในตรงอาดานาเดือบไหลไม่สะเกียนต้นใหญ่บ่อแพกไม่ตาแบกหูกว้างตั้งไม่ยางสูงเป็นจอตั้งต้นพอใหญ่ตั้งไม่เต็งลังมีกลางป่าไม่มาขาเต็มดงลมจอยลงกิ่งก้อมบานวันอ้อมหานางามดังใจล้ำกินเหล้าหนังล้อมเฝ้ากันตีนเดียวแล่นนาอุปาณินจันตุนนาปฏิเยนญาสุนสกุณานกทั้งหลายมีหมากสะเจ้าหักเรือใจแล้วบินไปมาเสียวสอดบนต้นไม่หยอดสูงเหี่ยวห้องเสียงเสียวทุกแห่งเมื่อนาเสียงนากาปฏิบัติแต่งปูนฟังปูละดกห้องดังเสียงจืนถ้าเบาตื่นตามต่างบินขันควางกิ่งไม่มีที่ไก่อาน้ำนั่นแลเมื่อนั้นพระจินนามันหน่อเต้าเนื้อตัวดาวทรานีบวชเป็นจีจืนจ้อยกับลูกน้อยสองคนตั้งใจตนอดกันในที่นั้นอยู่ภาวนานังเสียนาหลายพักพอยเอาผมหอยกาญาอยู่ปูจาไฟบอกขาดใจมุ่งมาดพาธนาเอาสปัญญูเล่าเลิศว่าแหลพรำเผยอัมพาจำปูปฏิตานิจเตปากกาไม่ม่วงงาเวนเศษจมผู้ติดไหลหลากหมากพิษหักเจือจันหมากเดียวหวานแต่เรามีลูกแต่เก้าถึงไปในดงหลายทุกกรรมมีแม่น้ำกินหวานใส่เงาบันเลิศแล้วเหมือนดังแก้ววิตูนมีป่าสูนฟูงเต่ารอได้เล่นเหล่าไปมาอันว่าโบกขาละนีธาดาใหญ่กว้างมีที่กลางอาสะลมมาโนรมเนียงหลับตากว้างอาบเย็นใจจังก่อนเต็มไปตุงขอกอุบลดอกเขียวงามเหมือนนาลามแต่ฟ้าทวนนาจิวานันทาวานุญญาณโคมาวัตตามปตุมาเสตันโจกันที่เยดังนี้ดูราพามดอกบัวขาวงามตั้งห่างขาวดังพาโคมาหันเหลือตาแต่การตั้งดอกป้านเพื่อนจังก่อนพักตบซ้อนพักขับดูเลี้ยงหลับเหลือตา
ในดงนาจุกำคังนาแม่น้ำมนจาลินกุมพีราจันจักเคและป่าขามังก่อนอาลาไปมามีตั้งป่าดุกและเต่าน้ำดาขังคำเล่นตามกันนาดูราพรำดอกบัวงามพงกี่หาในที่สุดบ่อได้ซ้ำในข้างตุงกำตุกไปแม่เพิ่งยายบินมาจอดต่อเต้าหอดในดงมีทุกพงป่ากวางแดนแต่ข้างอารามไม่ประจิตงามเป็นยมมีใบผมแพงกันไม่มักตันและป่ากระจัดไก่อาวาดเวทสันดอนและพรามเฮยเข้าดงป่าไม้กิเลเข้าคงซ้ำเป็นน้อยดงเป็นวงหอมไม่เติงไม่เฮียงต้นลำคือคืนเขียเขาวันขึ้นโตยป่านไม่เป่าไม่แงต้นลำสาการมีไม่ทุกอันเลี้ยงมันก็เลี้ยงพายไม่ดูไม่แดงซ้ำแสงเป็นตายตั้งไม่โปยลายพังพร้อมไม่ไหลไม่บงโป่งขึ้นสอดส่องในคงเขตท้องดงพราย วอกกางใหญ่น้อยนางนี่ลามลายมาเกาะกิ่งใบเหี่ยวไม่สางห้อยจับใส่ล่างตัวเพื่อเอาลูกน้อยห้องอยู่วอยวอยกิ่งไม้ผงสัตว์ตั้งหลายเตี้ยวไก่สอดใสเสียงห้องแหบให้เหมือนคนง้อมใจเจนลำเหลวพอไปไม้หล่นใบซอยซอยเหลวพอดูดอยโตเมยหมอกหอมเสียงนกเสียงโนมันมาลำทองเสียงวิ่งวอนป่าไม้เสียงนกกาโทมาหนัวสอดใสห้องตามเทิมดอยนกตัวนี้เป็ดนกของคอยห้องตามเดิมดอยห้องคอยคอดคองเสียงนกตั้งล้อมาจากลำทองเสียงวิ่งวอนมวนนักเสียงนกปาตามาจากปักตักวันกันไตเป็ดมานกกลุ่มนกเก้าแขกเต่าและโลต
ทั้งนกป่าตาอีลูและอินนกแซวกินปีและนกเขามินบินไก่จอยวอยขอบฟ้าเอ็นต่างโอดต่างกัดสะมิงโดราพามในดงรามมีโจกำแตบน้ำฝั่งตกไปดอกบัวใหญ่งามสะผู้พักบุงอยู่เป็นกอทั่วตาเสียลอนแล่นทั่วกั้งอยู่ตามข้างอาลำพักตบงามเป็นดอกผิวเลี้ยงหมอกซอยต้อยตามเฮาดอยสระอาเหมือนอากาศใจงามฝูงคนลามตัดดอกไม้หอมหอดได้7 เดือนกินหอมเจียนไปทุกขอกลมปัดหอดพับดงและนาตีนิ่งกักกาลูจาตานิดูราตันพามหมากฟักงามมี3 สิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานคือสันฐานหิมแห่งหันนาทีนั้นเจอมนจาลินมีเหนือดินป่านไฟมีลูกใหญ่มีแต่เต่าให้ตานมีพระมารลายเผาใหญ่แต่เต่าให้ห้ามมีลายลามลายซ้ำใหญ่แต่พรำปอยวนมีตั้งสวนพักกาดไก่อาวาดเป็ดสนาดอนหอมเตรียมซ้อนหอมบัวอันมีตัวเต้าเอาไผ่ปอปิดใส่ธงปลาและพรำเมยนุราอันพรำยาห่างจ้างดูวินเสร็จนาสะเอ็นติดหอมไก่มีในไพรตุงกอกมีตั้งดอกซ่อนหอหอมไก่เกี่ยวลำไปก็กอดเลียนมุงหยอดถึงไปเก่าเครือยายก็กอดไม่เกี่ยวแต่ห่มไตไปบุญและนาปุบปานี่จะดอกไม่อันกูว่ามีในป่าหิมมาปานมาตูจาประการหนึ่งเหล่าเจ้ามีหังเพิ่งกินหวานนักแก่อันตัวแม่จ้างบินนี้สัตนาตาบุตรมีทุกสิ่งรสหอมยิ่งกินหวานสาลาปีบานดวงใหญ่ตักกันไข่เจือจานนสมุนลาเพชรหวานทุกสิ่งกินานากายิ่งเป็นยาเนียมพันสีนาคะหมอกกดสอดอกเรียงได้ดอกคำในมีเหลือแหล่นอดน้ำแก่กลางดงขมินคำลงลำหอระดานงามทุกแง่กำกุลแผ่เต็มไปวานาในป่านีนามีทุกสิ่งยาติบยิ่งเหลือใจและพระเมยเทตาสีหะปัญญากาจันส่วนราชสีและเสียคงเสียเลี้ยงคงหลังนอนมีตังปังป้อนไปเป็นหมู่แม่จ้างกูตัวไปอันว่าทันลายโอนเห็นมีหมักเห็นอมหักหุ่มเร็วละมั่งเตียวเป็นหมู่พันเลี้ยงอยู่เลี้ยงลายและนาสุโนปิจะมาดำมาดังนั่งตัวการตัวเขาจนหังเงาหยอกกันอย่างนามิตังอาเบวบางนางนี้ต่างจุงกันนี้ยะยุนลิงห่อนสุนจุงกันกวางเขาอันเป็นงาแม่เนื้อกว่าจมกันมีตั้งมีอันมีห่างสันควายเทียนาดันก่อบงแมวเทียนลงแล่นเล่นฮกวิ่งเต้นเป็นหมู่อยู่เป็นกูผัวเมียก็ไตเจียไปเป็นหมู่ฝูงแห้งจับอยู่สองขาสัดดงหนาน้อยใหญ่เสียลายแผ่วไหลเสียป่านกยุงนันนามีในเทียนทองเสียงตูดห้องปุ่นกัวสีขาวดีมัวมนหมดนกกระปุดหางแดงนกกกแก่งเขาไม่นกยังไหลจิกกันห้องกลางวันย้ำเตียงเสียงผีเวียงปุ่นฟังมีตังนกเขียนยงจังฟ้อนเสียงอดอ่อนห้องอยู่กอเสียงดังกอห้องผิดมีตังนกผิดและสานิกานกเขาเขียวมาในเทียนบินาลอยเหรียญไปมาและพรำเมยนุราตันพรำ
แม่นจับไตไปสู่อาสะลมแห่งเต้าอุดมวิสันตาระดัดกันจักกากาดเตียวมาอันเป็นจะอันนามเป็นอันสื่อนักหนาบอกกุดขอดคนใดไปหอดแก้วกูโกตีเขาบ่มีความอดอยากกินอิ่มปากต่อเต้าตีคามอันมีรถนาหลายหลักนาบ่ลำบากในใจเจ้าจอมใจนอเต้าอยู่ดานาดาวดงรีครับเตมีลูกน้อยอยู่แต่เด่นก้อยดอยคำตันนาตารงทำวิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นจีขอกันรีแต่งไว้เกี่ยวโลกไม่นำมาหนุ่งนางเสียนาแต่ใส่นอนห่มไม่เนื้อดินมักใจยินดีทุกเมียใจเจ้าเจียนิพานและพรำเฮยตะมาทางประกาศเซนโตสัทธาหาณอิตังสุดตัวพระมานาพันธงอิสิงคัดตัวปาตังกิจนังดังนี้เป็นเก้าพระพุทธถ้าเจ้าเก่าว่าเพ่งเขาเวนุระเพ่งโกนตั้งหลายจุงจักฟังอนิยที่โสดส่วนว่าโคดจูจะกราพามมาได้ยินคำงามมาแห่งพระราศีเก่าได้หูข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกับโดยพระยอดซอยล้านสีพรำมาก็มีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันก็กะตำมาประสิทธิ์นะเวียนหลอบป่าไว้นบนอบกะสีจากรรมลีลาบอกลาตันเจ้าตาปันสาหิบไก่กามจันใจเข้าป่าไม่ดงไผ่ใหม่ใจไปหอดสูตรในที่โยพระเวทสันตารราชก็มีวันนั้นและน้มหาปนปับปังนิเทียตังก็ปาลีปุณังมีนแล้วอาตมาจากลงจากธรรมาสแก้วขอศรัทธาตั้งหลายแปลงใจดีผ่องแผ้วเด็ดหนอยตันยกมือน้อมขึ้นกราบสากับพระมาตานเวทสันดอนเจ้าขอนาบุญทั้งหลายที่ศรัทธาหนุ่มเท่าที่ได้ป้ากันปามเป็นมาขอพ้นจากพญาติโลกาสปาพยาอย่าได้มาแวดไกลคืดยังหวังยังก็ขอฮือได้ที่มันบ่ผิดไปจากของธรรมอานิสงส์พละบุญนากามที่มาฟังธรรมนี้
เพื่อได้ถึงองค์ศรัทธาพ่องแผ่วงามดีเลิศแล้วเนลาปานขอได้เกิดมากำศาสนาเสียงจีลากานขับเต้าถึงพระผู้บานตนที่หาคือพระอริยะเมตไตรนอลาจากได้ลงมาโพธพายเมืองคนและน้ำลมปาดไปไม้ใจสั่นเววาจะได้อำลาสถาหนุ่มเท่าธรรมาศาลาตั้งสารูปเจ้าข้าขอลาไปก่อนแล้ววันหน้าวันตาบอกกากัดแก้วจะได้มานีแถมกำทบุญลูกนาคหลังได้หันการขอจาลามผ่านนำลาเจ้าบ้านต่อสากไฟปะเสียสักสามอย่าลับตาจังโลกไทยเวลามันยัดมาสัตจำนี้เวลาบ่มีจักปิกเมียบ้านพอฟ้าพอฝนไหลบนเมฆดันกลัวฝนตกหามเปียกล้อม ขังจ้องเอาเนาะ หนตั้งก่อกายซ้ำกายหอมจอมเป็นเหวหาถอยน้อยจันกว่าไม่หักลมก้นทับติ่งการกายควางหนตางน้ำนองออกห้ยจะขออำลาสถานีโดยมันเถิงเวลาปอกไว้สะบันยมบ้านลำไปไม่ห้อยตัวข้าหมอนน้อยจะขอลาไปก่อนแล้วมาวันนานินที่ตั้งกินยาสังวันลานาวินเสร็จจากห้องเหตุยังมหาปนอันละผาดับพันดาไปโดยคาถาว่าได้80พังคาถาก็บังคมสมเด็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้ว เปิงใจไม่ออกขนาดเดี๋ยวนี้นะข่าวดีประเดี๋ยวนี้ศรัทธาญาติโยมว่าอาจารย์ประเดี๋ยวนี้เสียงม่วนขนาดตุเจ้าตนนี้อยู่ไหนวะเนาะท่านอาจารย์อยู่บ้านเดียวกับเฮาอยู่ลายดอยทั้งพุ่นอยู่ลายดอยทั้งเพศบ้านดอนแก้วตำบลเมืองปานเหมือนกันเฮาหมู่หนึ่งอาจารย์อยู่หมู่ที่2วัดดอนแก้วอยู่หิมกันท่าน
ได้ติดตามติดต่อเปิ่นว่าจะให้เปิ่นมาเตดโดยจัดรายการโดยตีสถานีวิทยุ 106.50 เมกะเฮิรตซ์เปิ่นว่ากลัวบ่มีคนฟังใครให้เปิ่นจัดก่อนเอายกมือล่ะใครหันมือจะให้แตนมหาสมชาติเนอะให้แตนวันอังคาร19 ถึง 20 นาฬิกาจำไว้นะวันทุกวันอังคาร 19 ถึง 20 นาฬิกาจะได้ฟังท่านอาจารย์ถามเพื่อนก่อนนิมนต์ ลังเสน่ห์การหลงตกกระป๋องกับเนี่ยค่ะมาลูกศิษย์เก่งเนี่ยพ่อโคกันนะ มาเพ่ปอครูมาดังนาเพ่ปอครูมานาเพ่ ตะกี้นะ มานาเพ่ก่อนปอครูจะได้ให้พอวันเนี้ยสถาเปิ่นมีครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงบาเจสอนการละออนซ้อนนะสอนเตดเนี่ยนี่ก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของเปิ้นเนี่ยลูกศิษย์ดีลูกศิษย์เตดดีมันก็กุ้มไปถึงครูบาอาจารย์เนี่ยมีหน้ามีตาตัวเนี่ยพอหน้าสียืดขึ้นมาแหมน้อยกัน กวาดตัวกระป๋องอา ดี จารย์ค ใจ รับ ดีใจก็เป็นลูกศิษย์เปิ้นเอาจะเอามาเตดวันอังคารได้เนาะ ครับ ได้ก่อน ได้ครับ อนุญาตกัน เพราะอนุญาตกับอาจารย์แต่โหนะอาจารย์เป็นสอนหนังสือเนาะ นิมนต์ได้ก็วันอังคารทุกวันอังคารเอาอย่างนี้ถ้าอาจารย์2 ทุ่มถึง2 ทุ่มบ่ว่างอัดไว้1 ชั่วโมงผมจะมาออกเดี๋ยวเขาจะเอาไลน์กันเนาะสถาเปิ้นใครฟังสลองสถาเปิ้น เสียงหมดเลยพ่อโคกันอาจารย์ตั้งกันตะกี้ อัน เวลามันน้อยก้อยแปลงใจหาร้องลูกศิษย์ล่ะคนละเสียงเลยอาจารย์ เวลามันน้อยเอาอย่างเดียวกัน เวลามันน้อยก้อยแปลงใจหาบ่มีเวลาวันน้อยอู้ เนาะเสียงบนม้วนแล้วพ่อโคกันนะพ่อโคมันเสียงเบา วันนี้ม่วนบ่ม่วนมาโหแต่คนคิงลูก คนคิงกับลูกคนหากับลูกเขาว่า โอ้แต่เนาะเสียงดีแต่เนาะตะกี้นะเสียงนิ่มฟังใจละม่วนแต่พอนี่ยักกิ้วงามกว่าอาจารย์เนาะเวลาเปิ่นขึ้นสูงมันยักกิ้วได้ละอันนี้ก็จะนิมนต์คือเปิ่นเตดวันอังคารเนอะ19 ถึง 20 นาฬิกาศรัทธาคนเฒ่าคนแก่เปิ่นฟังนะเปิ่นไข่ฟังแบบเมืองอาจารย์สมชาติเตดเปิ่นเมืองอย่ากับเป็ดลงไปขึ้นไปบินเดียว ไก่ลงน้ำเป็ดไปบินมันบ่ม่วนจะให้เปิ่นได้เตดเอาแล้วเนาะผูกนี้ก็จะให้ศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนหนึ่งซึ่งได้เดินทางได้ร่วมบุญร่วมกุศลมาเมินนานแล้วแม่ย่าจันสมเส้นทองหลางแม่ย่าเรียบวังสมบัติแม่ย่าจันสมเส้นทองหลางลุกขึ้นอีแม่ป้าเปิ้นมาแม่ย่าเรียบวังสมบัติโดยอีน้องสมจิตอยู่ก็อุ้มแม่ย่ามากำป้าแม่ย่ามาประเคนสำรับขึ้นมาลุกขึ้นมาอันนี้เอาหนุ่มๆดึงนั้นป่อป้าเปิ้นมาได้เมตตาเขา90 ปลายถูกหวยกูงวดถูกกำ5 บัตร แม่ยาจันสมเส้นท้องหลัง90 ปลายมาเกณฑ์แตนเนอร์แม่ยาจันสมเส้นท้องหลังแม่ยาน้อยอินยาสีแม่ยาน้อยอินยาสีลูกมาตัวแม่ยาจันสมแม่ยาน้อยอินยาสีเดี๋ยวกันต่อไปพี่น้องนะกวางเตรียมตัวเนอะนากวางนาฟานเตรียมตัวแม่ยาจันสมเส้นทองหลังอายุ92 93ละขอยุบเขาว่าถ้าอายุเกิน90ยุบได้โอ้แม่92ยุบ2เตี่ยอีหรอ เอาม่วนเอาลวดประเคนต้นสตังเหียตะปิวลวดสตังรวดประเคนต้นสตัง90 ปลายสถาตั้งแต่เจ้ามาเนี่ยพอละกลับบะฮืออูนักกลับเดี๋ยวนี้บ่ได้จะอูเหมือนกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ฮือศิลป์ฮือปอนศรัทธาครับคณะศรัทธาท่านทั้งหลายมาปากันเอาปอนเนาะสาลิสุปานคัต
เลิศล้วนมหาอุตตระถูกทวนในคาเศษตัวดีหากใดทีทีใจแค่ตังหาเป็นวันใจโจกผ้าชนะหมู่มันภัยอัจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสีใสบ่เศร้าเป็นวันพระสัพพัญญูเจ้าได้นั่งแต่นปันล่างการพระจนชานาบ้านผาบแล้วเป็นวันผาญาอินตาได้นั่งแต่นแก้วจิว่าศีลาเป็นวันเทวดาไผ่เขาตอกเป็นวันผาญาเวทสันตละปิกปอกมาเมียงสลีบุญเลี้ยงใจญาโจกเป็นวันผาญาจักกวัตติผับโลกโลกาอัจจะในวันนี้นาก็เป็นวันดีวิเศษเหตุว่าบัดนี้หมายมีคณะศรัทธานักศีลนักบุญนักขืนสีขาวและศรัทธาจากทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปดจตุติสะอัฏฐติสะตินจองของวัดสันนิบ้านตั้นเขาอุปถัมภ์พัฒถากษาสนาพระเจ้าวฐานาตัดตินี้เขาเจ้าเขาตันตั้งหลายก็เรียกว่าเป็นเก้าเป็นเจ้าศรัทธาและมหามูลศรัทธาต่างตั้งหลายก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาถูกบูพาราชาดงดอกขอดอกไม้ลำเทียนพอกับสำรับกันน้ำกันทำมหาจาดเป็ดสัตตละจะดกผูกทวนเจ็ดจิวาธรรมะโพนอันผดับผดาไปโดยคาถาว่าได้80พระคาถามาทาปนาตั้งไว้ของสองนาปฏิรัตนะทไหลพันเพวพระเจ้าแก้ว3ประการประจักษ์เหือตานถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสาวกสังฆเจ้าเหลือเปิดเจ้าอุทิศแผ่พายายบุญนี่ปัญหายังญาติการแห่งเจ้าของอมุตและศรัทธาอันใดหลงรับดับขันไปจินเหมาะจินมอนจินก่อนจินเดิมดังนั้นก็ดีเลยจักแผ่พายายบุญไปหายังเมตทอรานีเจ้าตีเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาตั้ง32ตนจำบุญและตนจำบาปจันเช่นกันนำหยัดเมตตาอันก็ดีเลยจักแผ่พายายบุญนี่ไปหายังเจ้ากรรมในเวรเจ้าเขียนจัตตาขอเจ้าขอตันตั้งหลายตนเอาไม้มาปักตนอลักมาเสียบอันก็ดีขอกับกายตนไปตำหน้าตนมาตำหลังตนมาขำขาลาวีแห่งเจ้าของงอมูลศรัทธาอันก็ดีขอหึงกับกายเป็นโสมาอโหสิกรรมถึงกันและกันนั่นจุงจะมีแต่งแต่ดีหลีบุญญาลอยสีตาลตั้งหลายตั้งมวลนี่นามีหมากน้อยประการได้ขอจุงกับไก่มาเป็นก้อแก้วไข่คำมาปกงำพิธาหักษาแห่งตนตัวเจ้าก็งอมูลศรัทธาเหม็นกำมากำผาฐานนั่งเจ้าก็งอมูลศรัทธามีสิ่งหนึ่งประการใดบ่พิษไปในกองธรรมดังอันก็ดีขอให้สมกำมากำผาฐานาประจุอย่างจุประการเป็นสัพพะข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อไม่รับไม่ตื่นไม่ยังไม่เตี้ยวไม่กินไม่เกี้ยวอันใดต่างๆฮือหายห่างจากกันทะสันตะละขอเจ้าขอตัดตั้งหลายเมรน้ำกิ้งกาตกจากใบบัวใบบอนว่าสันนั่นแต่ดีข้อตั้งหลายตั้งมวลนั่นนาตรงไปตามพระอาทิตย์แต่ไก่แสนขอกตรงไปตามพระจันทร์นอกพระจักรวาลตรงไปตามพระอังคารที่พระเสียงแผ่นดินสุดตรงไปตามพระพุทธที่ดงสังัดตรงไปตามพระพัทที่ดงเย็นมืดเศร้าตรงไปตามพระสุขที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ศาสนาตรงไปตามพระเสาที่นากาหย่อมยาตรงไปตามพระลาหุเกตแต่ไก่ขอพระสักวาลนั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีแต่นี่เป็นนาเหม็นเจ้าของงมูลศรัทธาเหม็นจักฮีก็ขอฮือปันมาเหม็นจักหาก็ขอฮือปันใดเงินคำเก่งแจ้จุงในลังทางมาเหม็นน้าแม่มหาสมุทรคงกาแต่บ่ได้แห้งเสียจากหาแต่บ่ได้ขาดเสียจากวังนี่จังทุวังแต่งแต่ดีแต่นี่เป็นนาเจ้าของงมูลศรัทธาในการกุงงงเฮียงสัตย์ยังบันงามเป็นที่สังสารละ5วันตาละ5ปุจจาละ5ป้าสังสารละ5แก่บุคคลและเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาตั้งหลายตั้งมวลนั่นถุงจักมีแต่งแต่ดีสมดังสลีสัพพญูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาตามบทบาทถอยภาษาบาลีไว้ว่ายะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังปิตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจโนปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวะสปีติโยวิวัตสันโตสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวันตวนตารายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีนิสานิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุนะเอาขยมเก็บสำรับลงช่วยกันป่ะเก็บสำรับลงไปเอาไปนับเฮ้ท่านอาจารย์เอาใส่ยกลงไปก่อนเอากันต่อไปเอาสำรับมาเลยเอาศรัทธาเอาต่อจากนี้จะแจกรางวัลสำหรับคนที่ยังอยู่นะคนที่กลับบ้านแล้วต้องมาให้หานะวันนี้นะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายท่านเจ้าทั้งหลายได้ให้หอมวันก่อนการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ว่าส่วนปัจจัยที่เหลือจากที่ถวายครูบาอาจารย์ที่นิมนต์เป็นมาเทศก็จะเอามาเป็นกองทุนเผยแผ่วัดบรรพตสถิตกองทุนนี้จะเอาไปเนี่ยอย่างเดี๋ยวจะฮือศรัทธาได้หันคนที่ทำงานเวลาอีปอยอีแม่ฟังรายการวิทยุต่างบ้านถ้าบ่มีละออนโมนี่จบข่าวบ่ได้ฟังวันนี้เฮาเทศตั้งทำหลวงที่วัดบรรพตสถิตกองถ่ายไปทั่วโลก
ตะกี้คนอเมริกาตักมาอาจารย์อย่ามาอ้วนแต่ว่า เพื่อนทำหลวงม่วนจะตายมันตักอ้วนเนาะต้องเปลี่ยนกล้องเนี่ยเอากล้องหมู่นี้คือละออนชุดนี้ถึงนั้น แล้วก็ใจตังส่วนตัวในการทำกิจกรรมต่างๆอินดูเขาก็เลยตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ศรัทธาได้หันลูกหลานที่ทำงานตัวอยู่เบื้องหลังการทำงานของครูบาอาจารย์น้องดิวอนุพงษ์ตาจินะดรแอมพัชริยาฟองจันตาน้องนัทสถาพรสุตาคำก่อนที่เขาจะได้ฟังการกุมารการสุดยอดของวันนี้จะได้ให้พบปะกับทีมงานที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทอดวันนี้น้องดิวอนุพงษ์ตาจินะน้องนัทดรแอมมาใจเวลานี้สัก3 นาทีจะบอกให้ศรัทธาฟังเนาะกระเดียวจะบอกเข้าใจกองทุนเอาไปเนี่ยยังอีนะอันนี้ดีเจอย่างก็ สวัสดีครับผมดีเจดิวดีเจฮุนกลิ่นข้าวล้ำครับผมอันนี้ส่วนมากถ้าเป็นวิทยุของวิไลสงฆ์เขาก็จะอยู่เบื้องหลังของทีมทุปอนะครับและก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับขอบพระคุณครับผมอยู่เบื้องหลังคนนี้อยู่เบื้องหลังตั้งแต่เดินขบวนบุระตั้งแต่อาตมาทำโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาคนนี้ไปทำข่าวลงสถานีไทย PBS นะครับตอนนั้นไทย PBS ที่เป็น YouTube เนาะดรแอมน้องนัทดรแอมใจเวลาตรงนี้แป๊บเดียวจะได้ให้ศรัทธาได้หันเนาะอันนี้ทีมงานอยู่เบื้องหลังถ้าบ่มีเขาออกอากาศบ่ได้บางเตือนเนี่ยออกอากาศกำลังเปิดเครื่องเหลือเวลาแหม5 นาทีที่จะออนแอร์ปรากฏว่าโน้ตบุ๊กไวรัสกินรู้โทรไปหาลูกบ่าวนัดเข้ามาจัดการเข้ามาคุมบัดเดียวมันเรียกว่าเปิดห้องว่าโปรแกรมอย่างก็รีโมทเข้ามาจัดการป๊อปออกรายการได้เลยนี่อยู่เบื้องหลังอันนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วนี่ก็เป็นลูกสาวคนหนึ่งเป็นลูกสาวคนแรกที่อาตมาทำรายการวิทยุตีลำปางได้คนนี้ดูแลเพราะว่าตอนนั้นยังบ่มีครูบาอาจารย์มาจัดรายการกันนักกำเตือก็ได้ดรแอมเนี่ยช่วยดูแลสถานีทำให้เปิ่นก็พร้อมทีมงานของเปิ่นก็3 คนนี้ก็อยู่ในทีมงานของดรแอมอันนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังการออกอากาศทุกวันดรแอมจะดูแลหมดโครงสร้างทั้งหมดวันนี้ไผจะจัดรายการตังเต้าหื้อที่จะจ่ายค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอันใดรู้อันใดเสียดรแอมจะต้องดูแลก็เอาสตังตีหมู่เฮาหอมกันเป็นการน้ำกับไฟแล้วก็ปัจจุบันนี้สิ่งที่อยากจะพัฒนาต่อไปเวลามีกิจกรรมที่วัดวาอารามของอีปออีแม่ละออนหมู่นี้จะไปถ่ายทอดก็ได้ถ้ามีทุนแต่ถ้าไปเอาตังจากอีปออีแม่มันก็บดีก็เลยว่าบดีเขาตั้งกองทุนไว้ถ้าบ้านเปิ้นมีปอยหลวงนี่อย่างบ้านนากวางนาฟานนี่วันที่30นี่31จะเอาไปจ่วยนะอาจจะทำข่าวหรืออย่างก็แล้วแต่วันที่31เปิ้นมีงานศพก็บอกสถาที่นี้วันที่31อาตมากับท่านอาจารย์จะไปเป็นเจ้าภาพลงตาลเฮือเปิ้นครูบาอาจารย์รูปนี้เปิ้นอายุได้63 ปี63เปิ้นเป็นเจ้าเก่า63นะวันที่31นะก็32 31นะ31วันที่31ฮะหู้นะอันแล้วก็เปิ้นรักษาตัวมาเป็นเวลารวม2 ปีบ่ได้ไปหับตานเป็นปีปัจจัยส่วนตัวบ่มีเปิ้นเป็นโรคไตเรื้อรังแล้วก็มรณภาพไปทุนส่วนตัวก็บ่มีพี่น้องเจ้าบ้านก็ลำบากเปิ้นแจ้งมาแล้วบรรณากว่างนาฟานมีงานทุกครั้งศรัทธาที่อาตมาในรายการศรัทธาจะได้ยินนากว่างนาฟานเป็นศรัทธาติดตามมาตั้งแต่แรกเขาจะไปช่วยกันในวันที่31เอารถ4 ล้อก็ได้ถ้ารถตู้มันจะแปลงน้อยมันบอกปอไก่นากว่างนาฟานนิ่มได้กล้ารถกับคน50 บาทกับปลาเลอะละเนาะเผื่อข้อตอนศรัทธาญาติโยมนะอันนี้ขั้นรายการตรงนั้นแล้วก็กองทุนที่เขาตั้งขึ้นนี้เรียกว่ากองทุนสนับสนุนการเผยแผ่ของวัดบรรพตสถิตกองทุนนี้จะเอามาใช้สำหรับซื้ออุปกรณ์ถ่ายทอดเอามาใช้ให้ละอ่อนเวลาไปจ่วยงานครูบาอาจารย์อันนี้การน้ำมันลดเนออันนี้การใช้จ่ายส่วนตัวเนอลูก
อันนี้จะเอามอบให้เขา ซึ่งกรรมการมีอยู่3 คนน้องแอมอาตมาแล้วก็ท่านอาจารย์ใหญ่สตังค์อยู่ธนาคารในบัญชีกองทุนจะเอามาใช้ในการเผยแพร่อันนี้บอกให้แม่ตั้งหลายเข้าใจอีปอตั้งหลายเข้าใจเพราะเฮาหอมมาแล้วเฮาร่วมบุญร่วมกุศลมาแล้วเฮาอยากจะหู้ตีมาตีไปของโครงการนี้เนาะดีใจก็จะได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือลูกหลานในการถ่ายทอดโทรทัศน์นี่ดีใจก็ดีใจสีจะเงียบน้อยถ้าจะใครรับเนาะก็จะได้ให้พบปะกับน้องดิวอูแล้วแต่กีน้อยหนึ่งเนาะดร.แอมเนาะน้อยหนึ่ง พอละ สวัสดีเจ้านะส่วนมากได้ยินก็จื้อแล้วก็บ่ค่อยออกอากาศแต่ก่อนออกอากาศมาอยู่ลำปางเมื่อปี48เจ้า48ตอนนี้20 ปีละเนาะก็แต่ก่อนก็อยู่หน้าไมค์เหมือนดีเจดิวเป็นเพื่อนกันเจ้ากับดีเจดิวนี่เป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่สายสื่อด้วยกันแล้วตัวนี้ก็มาเป็นลูกศิษย์ตอนนี้ดีเจดิวยังจะเอาไต่ไปขายย้ายค่าเทอม เล่นมาได้จ้ะช่วงนี้มีพายุเดี๋ยวต้องให้ดีเจดิวฝากนะแม่เล่นติ๊กต็อกกันก็ล้อยิ้มว่าตุ๊ปอถ้าจะมีนะในติ๊กต็อกเฟซบุ๊กเล่นก็เจ้าให้จะมีอยู่เนาะ ทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนดูในมือถือก็ได้นะเจ้าถ่ายทอดสดอย่างวันเนี้ยหลายท่านเดี๋ยวอู้กันไว้ว่าเดี๋ยวจะขอพระอาจารย์ใหญ่เนาะเดี๋ยวรอบหน้าจะตั้งจอขึ้นตัวจะได้หูว่าไผ่ได้ออกไลฟ์สดพ่องแน่กล้องมีหลายๆตัวบางทีตุ๊ปิจุกนะเจ้าตุ๊ปิจุกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปที่เป็นไฟล์สนับสนุนในการถ่ายทอดนะบางทีเป็นจะแพนกล้องไปอีแม่ก็ได้ออกทีวีด้วยนะดิจิดิวไปออกมดอะนะไปลืมเนอะยกที่แล้วเนาะยกที่แล้วเมื่อวันที่ตุ๊ปอนั้นที่เท่าไหร่ก็27ก่อนเนาะ27กรกฎาคมได้ยินว่าหลายคนได้เลขพศเกิดนั้นเจ้าอาวาสอีกอะ512นะแค่หัวนะไม่น้อยแค่หัวนะแน่นอนนะนี่ไม่แน่นอนนะเนาะวันนี้ไทยเลขที่วัดแล้วเนาะแม่เนาะเลขอย่างทำ โอมักไฟตั้งทำได้383ไม่ไหมครับเลขที่วัดนี่นะไหมงวดแล้วนี้ออกพศเกิดของพระมหานพดลเจ้าวาดนะครับแต่งวดนี้ก็อยู่ตีกล่องสลากว่าเปิ่นจะออกอย่างนะครับแม่เนาะนะครับอยู่ตีบุญทุกท่านครับแต่ตอนนี้ครับมีหลายท่านได้รับแจ้งเตือนก็อันนี้เข้าเรื่องเตือนภัยครับแม่ได้รับแจ้งเตือนจากปพ.ก็ครับตอนนี้มีแจ้งเตือนครับผมเซลล์บอร์ดแคทบอกว่าเตือนพายุคาจิกินะครับลุ่มน้ำต่างๆครับริมแม่น้ำลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านระวังครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำปลาไหลหลากคือยกของขึ้นที่สูงนะครับซึ่งจะได้รับอิทธิพลตอนนี้นะครับเป็นฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงครับในส่วนของภาคเหนือตั้งแต่วันที่24ถึง27สิงหาคม2518นะครับภาคเหนือจะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแปรน่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีแต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยน่าจะเข้ามาแนววันถุงนี่นะครับใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับแต่พื้นที่ไหนถ้าบักใกล้เนี่ยก็ต้องว่าเตือนกันไว้นะครับเนาะนะครับฝากข่าวประจำพันธ์ตัวหลายท่านอาจจะคงจะได้รับข้อความจากปพ.เตือนภัยเปิดในมือถือขึ้นแล้วจ้ะแทบทุกเครื่องเดี๋ยวนี้น่าจะตอนนี้ทางการรัฐบาลเตือนมาแล้วไหมเนาะนะครับเขาก็ตระหนักข้อมูลข่าวสารนะครับประเดี๋ยวนี้ข้อมูลเร็วครับผมข้อมูลเร็วแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ทางด้านของสถานีวิทยุของ FM 106.5ก็จะมีการประชาสัมพันธ์และก็สปอตอย่างต่างๆตัวนะครับจ้ะไปดีเจนัทไปเดี๋ยวจะมียกดีเจดิวขึ้นที่สูงฮะเรื่องของการยกของขึ้นที่สูงเนี่ยถ้าสมมติไข่บ้านไข่เกยน้ำท่วมของครับติพานมาตอนยางนี้ก็แม่โบกี้ใช่แม่ยืนโซนไหนครับบ้านก็ขาก็แม่นครับก็ขาจะเป็นทางด้านของท่ายน้ำนะโซนท่านก็จะเจอกันเยอะวิธีการขอความช่วยเหลือเนี่ยถ้าจะยกของขึ้นที่สูงแจ้งปลาหลวงตอนตีน้ำยังบ่เข้าบ้านนะถ้าสมมติน้ำถึงหน้าแข้งแล้วบ่ต้องห้องไผ่แล้วแม่เขายกคนเดียวเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าพื้นที่ยากอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ที่เป็นจะเอาเรืออย่างเขาแต่ถ้าเขาจะยกก่อนเนี่ย
แนะนำว่าให้แจ้งก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยน้ำจะเข้าบ้านแล้วให้โทรแจ้งเปิดได้เลยเนาะฝากทุกท่านด้วยนะครับด้วยความห่วงใยนะครับ ยกคนเดียวนะไม่ ครับ ปกติ ผม ถ้าเกิงหน้าแข่งแล้วยกคนเดียวนะครับ ผมมอบไม้ต่อครับตุ๊กปอครับ ครบเนาะอธิบายให้ศรัทธาญาติโยมได้เข้าฟังลูกๆได้ทำหน้าที่ดูแลครูบาอาจารย์บ่ได้มีเงินเดือนสักคนที่ทำงานช่วยเหลือสถานีวิทยุเนาะตอนนี้ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีประธานโครงการกองทุนเผยแผ่วัดบรรพตสถิตได้เมตตามาฮับพระป่ากองทุน แล้วก็อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญในการตั้งธรรมหลวงแล้วก็ตั้งกองทุนในการเผยแผ่วันนี้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์มาเป็นประธานฮับพระป่ากองทุนเผยแผ่แล้วก็จะได้สัมโมทนิยกถาขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมก่อนที่เขาจะฟังธรรมกันสุดท้ายเนาะถ้าฟังธรรมจบแล้วก็เดียวกับใครก็ใครกลับบ้านก็จะมาได้ฟังว่าโอ้ท่านอาจารย์เป็นมีความตั้งใจอย่างใดในการตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาแล้วสิ่งที่เขาหันวันนี้เนาะครั้งก่อนธรรมาสก็อยู่ต่ำวันนี้ก็มีคนมาหันก็ช่วยกันขึ้นช่วยกันทำซื้อธรรมาสซื้ออะไรอย่างมาเขาก็ได้ถวายไว้กับวัดบรรพตสถิตต่อไปท่านอาจารย์ก็ได้ใจประโยชน์ใจที่วัดบรรพตโดยใจที่วิทยาลัยส่งโดยตอนนี้ท่านอาจารย์ได้เมตตามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วก่อนที่เขาจะได้ฟังธรรมต่อไปก่อนอื่นอาตมาภาพในนามของคณะทำงานเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ทำหน้าที่เป็นพระสงฆ์เผยแผ่ที่ท่านอาจารย์ได้มอบให้ดูแลเรื่องสถานีวิทยุกับทีมงานลูกหลานน้องดิวน้องแอมแล้วก็น้องนัททุกวันนี้ก็อยู่เบื้องหลังการออกอากาศของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์บัดนี้เราได้ตั้งกองทุนมาโดยอาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์ไปตั้งสถานีวิทยุก็ได้มีศรัทธาญาติโยมอีแม่อีปอทั้งหลายได้ให้หอมมาตั้งอากาศหรือว่าตั้งโอนมาตั้งบัญชีก็มีส่วนหนึ่งเนาะก็ได้ตอนนี้ก็ได้ถอนมาเอามาปักตนเฮือศรัทธาญาติโยมแล้วก็ศรัทธามาปักที่วันนี้แหมแล้วก็ยังมีแหมส่วนหนึ่งหลังจากที่เฮาส่วนหนึ่งเขาได้เอาเป็นการเทศอย่างที่บอกไปการเทศค่าใช้จ่ายเหล่านี้ที่เหลือก็จะเอาเข้ากองทุนอาตมาภาพกับครูบาอาจารย์บ่ได้เอาตังส่วนนี้มาใช้เป็นส่วนตัวโครงการนี้ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมฉะนั้นในนามของคณะทำงานก็ขอกราบในเมตตาแจ้งกับครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผอ.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางประธานกองทุนเผยแผ่ของวัดบรรพตได้ทราบโดยสังเขปต่อไปก็จะได้ขอเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมได้มาเป็นตัวแทนประเคนกองทุนเผยแผ่วัดบรรพตสถิตแล้วก็ร่วมบุญถวายธรรมาสเนาะกับวัดบรรพตสถิตในวันนี้นะก็ศรัทธาที่นั่งตั้งหน้าเนอะจะได้เปรียบเปิ้นแม่ย่าพัดวงพรมสายคนนี้นี่เตศมหาจาติที่ไหนนี่ถ้าเปิ้นมาเลิกบักกับนะศรัทธาลูกหลานมาฮับกำไปจะเดินกลับก็ได้คือแม่ย่าคนนี้แม่ย่าพัดวงพรมสายบ้านหนองยางก็เป็นศรัทธาลักเนาะคือกับอาตมาหลายเรื่องเหมือนกันเรียนเชิญที่นั่งชุดรับแขกนี่3 ท่านลุกขึ้นมาเป็นตัวแทนทั้งหมดประเคนเนาะกล่าวคำถวายก่อนมาเป็นพระปาด้วยเนาะพ่ออาจารย์ช่วยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสุกุระจิวรานิสัปปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกุระจิวรานิ
นิ เทวรานิ สัพปริวารานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อัมหากัง อิคารตัง เอคารตัง หิตายา ทิตายะ สุขายา สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าปังสุกุลจีวร ซึ่งพระบังสกุลจีวร พร้อมทั้งผ้าป่าสามัคคี พร้อมทั้งผ้าป่าสามัคคี สมทบกองทุน สมทบกองทุน เผยแผ่ เผยแผ่ วัดบรรพตสถิต วัดบรรพตสถิต และผ้าป่า และผ้าป่า สมทบทุน สมทบทุน ธรรมาส ธรรมาส ถวายแก่อาวาสแห่งนี้ ถวายแก่อาวาสแห่งนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร และผ้าป่าสามัคคีทั้งสองกองนี้ และผ้าป่าสามัคคีทั้งสองกองนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และปิยชนทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเธอ และก็ต ญ ลอดกาลนานเธอ สา ญ ธุ อย่าลุกขึ้นไหมอย่าลุกขึ้นไหมนี่พร้อมไหมพร้อมไหม ท่านอาจารย์จะได้กล่าวสัมโมทนิยกถาเนื้อสถา ไปปีกบ้านแล้ว เหลือให้พูกหนึ่งนะ เนาะเหลือให้พูกหนึ่งโอ๊ตเอามาสร้างบุญบารมีเดือนละครั้งนะเป็นนักเลงบุญชาวพุทธนี่นะทำทานเป็นนิจรักษาศีลเป็นกิจพัฒนาจิตเป็นนิสัยเนี่ยชาวพุทธของเราต้องละพยศลดมานะละกิเลสสร้างเหตุแห่งความดีนี่ก็เป็นอุดมคติของชาวพุทธเราเป็นที่เอาพระรัตนตรัยเป็นตีจังตีปึ่งพระพุทธเจ้าก็เป็นนักสร้างบารมีเป็นต้นแบบกับชาวพุทธของเราปัญญาคุณเนี่ยก็เพื่อเราได้ใจสติปัญญาคือเกิดคุณบริสุทธิ์ที่คุณก็คือใจความดีคือเกิดเป็นคุณมหากรุณาที่คุณก็ใจรู้จักจิตอาสาจิตสารณะคือมันเป็นคุณแก่ตัวคุณแก่สังคมเนาะดังนั้นก็ในส่วนของกิจกรรมของวิถีครอบครัวบอกว่าครอบครัวในสายไหนเนาะแต่เขาก็มักจะครอบครัวคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาหนึ่งในเครือข่ายก็คือวิทยุวิไลสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดบุญยวาทวิหารเขาก่อนในส่วนนี้วิไลสงฆ์ก็ต้องรับภาระดูแลกาน้ำกาไฟกับวัดบุญยวาทเนาะเพราะว่าต้องเปิดแอร์วันค่ำเวลาเขาเปิด
ส่งธรรมะไปยังศรัทธาญาติโยมอันนี้ส่วนหนึ่งนะแหมส่วนก็คือละอ่อนทำงานเนาะต้องใจต้องกินก็นึกถึงว่าถ้าเราไปเบียดเอากองทุนที่วิไลสงฆ์มีอยู่นะมันก็บนักบหลายดังนั้นศรัทธาญาติโยมก็สามารถถ้าเป็นการน้ำกาไฟก็อันเข้ากองทุนของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเปิดก็จะมีสปอร์ตบอกอยู่อันนั้นเป็นการน้ำกาไฟที่จะต้องบำรุงวัดบุญญาวาสวิหารก็เป็น7,000เพิ่นนะ5,000นี่ก็คือกาไฟกาแอร์6,000แหม1,000ก็ถวายพระอาจารย์มหาอมรตีคอยไปซับคัดเอาเปิด น่ะเนี่ยเขาก็ต้องมีการใจจัดเนี่ยประมาณก็บัตรต่ำกว่า 5,000 น่ะ 6,000 7,000 บาทนี่ก็คือตีเขาจะต้องจ่ายแต่ในส่วนละออนติดเนี่ยการบะเฮอมันสะดุดเนาะเขาต้องไปตีไหนก็ต้องใจการน้ำมันลดน้ำมันลาเขาก็แอนดูละออนอาจารย์มหาสมชาติกับป้าลบที่ก็อยากแบ่งเบาภาระเขาก็เลยมีกองทุนนี่แหละเพื่อจะดูแลละเอกละออนตามกำลังนะมาถึงกับว่าจะต้องมาฟุ่มเฟือยเนาะเขาก็ดูว่าเงินที่เขาสะสมมีต่อใดอย่างต่อใดนะอันนี้ก็เขาทั้งหลายก็คอยหนุนเป็นกำลังใจให้ละออนทำงานเนาะอันนี้ก็เป็นตีมาของกองทุนนะกองทุนเผยแผ่เนี่ยนะก็ได้เล็กได้น้อยได้สะสมนะไปเปิดบัญชีเรียบร้อยละบัญชีที่มีพระอาจารย์เนาะกับดร.แอมแล้วก็อาจารย์มหาสมชาติในส่วนนี้นะอย่างคราวที่แล้วเดือนแล้วเขาก็เอาไปฝาก 20,000 กว่าบาทเนาะเดือนนี้แฮปตี้ยะก็ยังบ่ได้มาเบิกให้ละอ่อนเดี๋ยวละอ่อนเนี่ยการเนี่ยงานเนาะก็ต้องขออนุโมทนากับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยศรัทธาญาติโยมที่เป็นแฟนคลับเครือข่ายของคลื่นสีขาวที่เฮาคอยดูแลทั้งในส่วนของวิไลสงฆ์นครลำปางมีกิจการอย่างเฮาก็ไปช่วยเนาะบอกว่าหล่อเตียนก็ตั้งทำหลวงก็กำเดียวเดือนหน้าเนี่ยก็มี2 ขยักนะก็คือวันที่28เดือนหน้าก็มีเตศมหาจารย์ยกที่3แล้ววันที่14เนาะวิไลสงฆ์นครลำปาง14เนี่ยกลางเดือนนะจะมีกิจกรรมตานเปตผีเนอะเดี๋ยวก็จะประชาสัมพันธ์ไปใครอยากตานอะไรอย่างเนาะแต่ว่าวิไลสงฆ์นครลำปางเนี่ยจะตานโต๊ะเขียงเนาะเวลามีการมีงานมันไปยืมนี่นะปีนี้ก็จะตานโต๊ะเขียงกับเก้าอี้สีชมพูที่มันมีอยู่ที่หอประชุมมันกรอบมันเมินละบางทีคนเฒ่าไปหนังคนอ้วนไปหนังกะฮักก็มียังก็มีนะปีนี้ก็เลยกับครูบาอาจารย์ว่าเขาซื้ออันเป็นเปตพีเนาะซื้อเป็นเก้าอี้กับโต๊ะเขียงเนี่ยก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาก็รักษาหีดประเพณีตัวแล้วก็ได้ประเพณีนี่แหละหนุนเสริมการศึกษาหนุนเสริมพระศาสนาเนาะเอาทั้งหลายก็ได้ยินข่าวบุญอย่างก็ช่วยกันตามกำลังศรัทธาที่เขาพอมีเนาะเสบียงบุญเนี่ยมันได้ใจเวลาเขาไปเกิดในภพภูมิใดเขาเรียกว่าเตรียมตัวนะเตรียมตัวเขากระใจในส่วนโลกมนุษย์เปรียบเหมือนกับเวลาเขาจะไปกรุงเทพเนี่ยเขาซื้อตั๋วรถไฟนะเขาไปถึงกรุงเทพเนี่ยถ้าเขามีตังค์แค่ซื้อตั๋วรถไฟนะมันกับไปตึกหัวลำโพงเหลือจากนั้นถ้าบ่มีตังค์จะไปพักโรงแรมกับได้จะไปร้านอาหารกับได้ก็จะกลายเป็นคนเล่ร่อนอยู่ตามถนนเหมือนกันถ้าเขาพอกินพออยู่เหมือนกับเปรียบเทียบที่เหมือนกับเขาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ยหากินพออยู่ตึกตายก็เพราะนี่นะเหมือนกับเขามีสตังค์ซื้อตั๋วไปถึงกรุงเทพก็เพราะแต่เขาไม่ได้เผื่อไว้ว่าจะไปนอนโรงแรมจะได้มาได้เผื่อว่าไปกินร้านอาหารจะได้นะก็กลายเป็นคนเล่ร่อนอยู่กรุงเทพ
เหมือนกันเขาบัดได้เตรียมตัวเพื่อจะโลกหน้าเรื่องบุญกุศลเนี่ยเขาก็มีอยู่มีกินตึกตายพอตายปุ๊บก็กลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนจะไปเกิดตั้งใดก็บ่ได้เปิดกระเปรียบเทียบดีอ่ะดังนั้นเขาบอกประมาทฉลาดในการใจชีวิตเขาก็สะสมบารมีตามโอกาสตามกำลังศรัทธาเนาะดังนั้นก็เอ็นดูตุเอาเปิดมาจากเวียงปะเปานะเดี๋ยวเปิดจะปิกคำให้มะเนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์เนี่ยถ้าเกิน5 โมงไปอาจจะมาได้อยู่กับศรัทธาเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเป็นเจ้าภาพงานศพป่อตู้เจ้าที่อำเภอวังเหนือนะกำเดียวถ้าเกินกว่านั้นก็จะมอบหมายให้พระอาจารย์มหาสมชาติปันศีลปันปอนศรัทธาแต่ถ้าบักเกิน5 โมงอย่างเนี้ยก็อยู่ด้วยกันเนาะเอาละฮับปอนขออนุโมทนานะเดี๋ยวอยู่เป็นกำลังใจให้ตู้เอาเสียงม่นนะเนี่ยเป็นเดี๋ยวเป็นเตะแถมผูกหนึ่งนะมาจากเวียงป่าเปาเจียงหายนะก็ขอบุญกุศลตีมูลศรัทธาใดสละจตุปัจจัยเพื่อสมทบกองทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนานะของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาแล้วก็ของวัดบรรพตสถิตนะก็ขอบุญระยะราศีอำนวยอวยใจอำนวยอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์ปุญสุขว่าสันนั่นแต่ดีหลีสมกับอัฏฐคาถาบาทบาลีว่าสปีติโยวิวัชชันตุสปะโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุศรัทธาญาติโยมยกสุดท้ายระฆังเริ่ม มุยนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูปรัตน์ณัฐพงศ์ทิตาวุฒศิริวัดดอนจันทร์บ้านชื่อบ้านป่าจันทร์วัดชื่อวัดดอนจันทร์ตำบลเวียงกะหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายปีที่แล้วเตดมาซีที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางศรัทธาให้กันศรัทธาถามไปถามมาว่าให้อย่างเขาคว้าพริก วันนี้ก็มาฟังกุมารจะเป็นอย่างไรเนาะกราบเมตตาท่านอาจารย์เตียนจุดเตียนส่องธรรมลำดับต่อไปจะได้จุดเตียนส่องธรรมเนาะวันนี้จะสุ่มเอาเนอะสุ่มเอาเสาะเอาทางนี้พี่น้องบ้านนากวางคุณหมอแม่ยายแก้วนนเต็มเจริญปอนแม่ยายแก้วนนเต็มคุณหมอเนอะอันนี้พยาบาลปอกกับพี่สังทองพยาบาลส่วนตัวมาแล้วอันนี้ถ้าอาตมาก็เติงหาอีแม่วันนี้อยากกินไก่ KFC มาแล้วถ้าไก่ KFC นะอยากฟ่องไม่อยากฟ่องใครหันหน้าก็ใจละสะดาอีแม่เป็นตัวแทนจุดเตียนส่องธรรมเนอะสอบ1 2 3สำหรับการที่8กุมารบันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขาจะมักเคยได้ยินกันคือธรรมทีเนาะนั่นคือการเอกในธรรม13การทำมหาจารย์การกุมารบันนี่ถ้าจะเทียบไปก็คือพระรองเนาะแต่องค์ที่จะเตะได้จะต้องเป็นองค์ที่เป็นธรรมกถึกที่เปิดมีความเชี่ยวชาญมีเสียงที่เป็นพรสวรรค์อย่างเช่นองค์นี้คือพระอาจารย์ที่มาจากจังหวัดเชียงรายคือท่านพระครูปรัตน์ณัฐพงศ์ทิตะวุฒศิริวัดดอนจันทร์ปีแล้วไทยเคยไปฟังตีมจลนะครับเนาะก็จะเคยได้ยินน้ำเลี้ยงเสียงปากซึ่งเป็นเสียงที่บนห้องเป็นพรสวรรค์ที่ตูเจ้าอาราธนานี่ยังเสียงยังได้กึ่งเปิ่นเดียปลายก้อยเปิ่นอันนะแต่หางเปิ่นนี่เสียงเป็นพรสวรรค์เสียงเหมือนละออนเสียงเหมือนกุมารก็คือการหาชาลีที่โดนปุพามนั่นมันเอาเข่าวันมัดเลี้ยวลากไปตีไปห้องให้เอิญหาป่อหาแม่เป็นการโซการเศร้ากันหนึ่งการตีกุมารถึง2จะโดนพรากจากป่อจากแม่ไป
เป็นน้ำเลี้ยงเสียงปากในถ่วงทำนองที่เป็นการวอนเป็นการโศกในการพาดผากจากพ่อจากแม่ที่เขาหันคิดอยู่ตามว่าตามว่าก็คือหูปตีกุมาร2 คนอยู่ในสระบัวเนาะเอาใบบัวปกหัวไว้นั่นคือภาพประกอบในการกุมารบันโอกาสต่อจากนี้ไปได้อาราธนาอาจารย์พระครูได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในการกุมารบันขอโอกาสพระอาจารย์ขออาจารย์ท่านขอโอกาสท่านพระครูกับผมอาตมาภาพจะได้เป็นผู้อาราธนาธรรมในการสุดท้ายของวันนี้คือกุมารบันการทวน8ริญญาเตียวจรอัสดรมาแก้วลำดับลำดามาถึงกุมารบันกันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจางมายกยืนลายอยังส่องกุมารบ่ไว้เต้าก็มาจกใจเป็นตาแผ่นดินดานไหววันกองฟ้าก็มาล้วนลองสนันนาเนืองนาเมื่อนั้นพรามปูเทาก็มาผูกแขนส่องกุมารเจ้าลากตีไปส่องกุมารก็มาห้องไห้หัวเอาน้ำตาไหลลงที่ท้อยสองอ้อนน้อยจะได้ปูหีพายใบบอดก็ตึงบ่อินดูสองแก้วยอดซอยกาถามีบ่น้อยลอยกาถาพอดีขอโอกาสปรารถนาลูกศิษย์พระโมนีตนผ่านแผ่วได้คือนั่งธรรมาสแล้วสถิตดังงันแล้วจุงได้เตสานาธรรมหัวข้าบ่ได้แข่งขับมาจำขอได้นำสัก2 3 4 5บางการว่าตั้นเจ้าอิดนายก้อยยังแล้วก้อยว่านาโมไปสวาตุอนุกัมปิมังปัจฉังอาราธนังกะโลมาสิจา
กจางโมมหาโพธิ์ยิ่งแล้วลาพาจุงมาโดนเฮือสาธาท่านตั้งหลายเฮยสุกเกษมพองแห้วยิ่งโดยลาภาหานเจิญพระธาตุลำปางหลวงเจ้าเจดีพระแก้วดอนเต้าเป็นมิ่งสลีสารูปไว้กลพระธรรมคำสอนเจ้ามีไว้ปกห่มกล้าวมงคลกลพระอริยสังฆเจ้ากำจุตนจุมเย็นสุขใจตัวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกลาขจัดภัยมันเถินอายุยืนยิ่งโลยวันสาวันพองโสภาเลิศล้วนสุขายิ่งโดยอัตตาทุกเมื่อยามเฮยพละกำลังล้วนปราบได้หมู่ภายมันเถินขอยอหัตถาวันทากราบน้อมต่างดวงดอกส้มมาทุบบุภาตัวข้ามันน้อยกราบไหวทูลสาไตรรัตนาสามดวงเก้าเงาไหวเจ้าสังฆะครูบาอาจารย์ตนกองวัดงามสั่งสอนหม่อนค่าสั่งสอนหม่อนค่าขอนอบน้อมในคุณพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณรัตนเกี่ยวเจ้าทั้งสามประการอันเป็นสรณะเป็นติเปิ้งปกห่มเกตเก่าเกศาของเรามูลศรัทธาพุทธอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมเจ้าพุทธเฮาตั้งหลายขอยอมือ10 นิ้วถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระเทรานุเทระครูบาสังฆาพระสังฆาธิการพระสงฆ์ทุกรูปทุกตน
ขอถวายความนอบน้อมมายังท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวัดวัดบรรพตสถิตพร้อมโดยครูบาอาจารย์ตุปีตุอาวตั้งหลายเจริญปอนมายังสถาญาติโยมสาธุชนพุทธศาสนิกชนญาติโยมปะอุ้ยแม่อุ้ยลุงป้านาอาสถาญาติโยมที่ได้มาตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาห่วมในการตั้งธรรมหลวงของวัดบรรพตสถิตเพื่อเป็นการสมทบทุนตั้งทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดบรรพตสถิตในโอกาสนี้อาตมาภาพก็จะได้มาแสดงพระธรรมเทศนากันที่8กุมารบันประดับประดาไปด้วยคาถา108พระคาถาเป็นธรรมประจำปีมะแม่สถาญาติโยมอยู่ด้วยเป็นกู้กันก่อนเนอะจะไปพังไปไหนเดือนนะดูเจ้าลูกไก่มาบนวัดดอนจันทร์ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดจังไห้ลูกข้ามดอยพุ่นมาก่อนไก่เหลือสถาอยู่กันเนาะอยู่ด้วยกันจะไปละกันจะเนอในกันนี่เป็นการกุมารบันซึ่งก็เป็นการตี5 6 7ตีญาติโยมได้ฟังตั้งแต่ต้นมาแล้วนั่นตัวปีตัวเอาเปิ่นเตดทำนองแบบบู้ทั้งนั้นมาตกกันนี่เป็นการตีโศกกันเศร้าเนาะตีพระเวสสันดรในเฮอตานกันหาชาลีเฮอแก่พรามชูชกก่อนในคณะตีพระนางมัททีนั่นได้มาหู้ก่อนเป็นตุกอกตุกใจในความหักของแม่การนี่ถือว่าเป็นการตีพระเวสสันดรเพื่อมีความเสียสละอย่างยิ่งเพื่อหวังโพธิสมภารเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเพื่อทำการละทานเพื่อทำมหาทานนี่คือบริบูรณ์ในชาตินี้เพื่อหวังสมภารเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าในการนี้นั่นการกุมารบันก็เป็นการตีพระเวสสันดรได้เฮอตานลูกชาลีกันหาเฮอแก่พรามชูชกเมื่อพรามได้กันหาชาลีไปแล้วบัตันอย่างนะสถาญาติโยมในความเป็นป่อเป็นแม่ก็ต้องอินดูลูกเป็นธรรมดาเกิดเติงหาแต่ใจยะจะได้เพราะว่าจะหวังเอาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจำเป็นจำใจที่จะต้องเฮอลูกทั้งสองเป็นตาลเฮอแก่พรามชูชกพรามชูชกมาได้2กุมารแล้วก็เขียนบุตรตี2กุมารนั่นขนาดยังบอกโป้นอาสมของพระเวสสันดรกันนะตีซุกก็ปอซุกตีปองก็ปองจำเลือดจำหนองจะเป็นจะได้สถาญาติโยมติดตามฟังเป็นลำดับต่อไปธรรมนี้ก็ประดับประดาไปด้วยคาถาว่า101พระคาถาผิดพลาดประการใดนั้นก็ขอสุมาอภัยญาติโยมเตเนอร์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจุนจังโกปิอาจุนตาปันเสนากาติมังเกนากานาโตยาวาจตุราสาโปกรณิติลังปะตัวจินเตสีสาธโวฟังลาโสโตจานาสาปุลิสัตตังลายหาสามโมอันว่าสาลมบุตรแห่งพระเวสสันดรอันไกลมาตาลาเต่าได้โจจากกาพรามันก็เตียวไปโดยหนตาง
หันไก่อันเจ้าอาโจตารสีใสหากบอกเสียงตู้ขอเกียงโหนตั้งเต่านั้นแล้วมันก็ไปถึงฟังแก้วโปคารณีอันนี้สีแจงจะตุลาสามเมอกนมันก็ลำเปิงในใจว่าจะในวันนี้ก็หากเป็นกาละวันอันคำตะวันตกตามลับดอยไปแล้วอันว่านางแก้วลาจะมาดีอันเป็นแม่สองสาลีพี่น้องแวกมาสู่ห้องศาลาและนามาตุกาโมนามาชื่ออันว่ามาตุกาโมหญิงตั้งหลายนิยมมีกรรมทันีบ่ตีสาลาตานยอมบันดาเนื้อจากลาบแห่งญาจงวานีโปทั้งหลายดันเสวาในวันผูกเจ้าและนางนมเนาละเจ้ามาดีหันเป็นแม่สองสาลีเข้ากว่าในดาวป่าดงไพรกุญญาไปโสติโยเทาเวสันโดนจากวิงวอนขอเอาลูกแก้วการได้แล้วก็จักลีบดานีแต่นางมาตีบ่มารอดจากน้ำเจ้าย่อนีไปปันจะแลอาตาสาวิโทลาโตเมื่อนั้นพรามจริงขึ้นสูงเงำดอยก้อยอยู่พรามเท่าปูดานอนหินผามอนมือมุนเป็นตีสนุกุนกลางคืนเล่นหน้าต่างปันอาลาตีในกลางคืนนั้นมาลอดนางแก้วยอดกันยานอนในศาลางันลูกน้อยเมื่อยามเด้อข้าขอเมื่อกาเขินนางมาตีฟันหลากนิมิตหาปวนกว่าเอโกปุริโสนางฟันว่ามีใจผู้หนึ่งดำนาเนื้อมันกำเหมือนมีเขามาสู่กูดีกากาลงพายอมฝ่าซองพื้นหนึ่งนุ่งไปในพื้นหนึ่งสบายไปนอกถาดดอกไม้แดงสอดส่องหัวพอเล็งโดยหยาบมือเธอดาบเลื่อมแกนตาเข้ามาสู่ศาลานั่งแล้วก็มาตำรามนางแก้วมาที่ยับเมาเกสีหมวดกาวจากเงาเจ้าเต้านอนง่ายควักเอาตาแม่นางตั้งกูตาเอาสองแขนนางแก้วนี่กว่ายกวันพาหัวอกมันปองจุกเงา
หัวใจนางประเสริฐนางก็มาลองให้เกิดติ่งตายกันมันเธอเอาว่าโทตั้งหลายได้แล้วยามเมื่อเลือดนางแก้วพงไหลตกมันก็โยกเงาแขนนางงามติ้วกว่าเขาป่าไม้ไปปานแลนสวาปาโปเชตัวนังมาตียังลามบ่ตันเจินนางแก้วเตือนกระจังฝันนางบ่เคยฝันหันหลากนางตกใจมากนักหนานางพญาคานิ่งใจว่าโอ้ยกำฝันอันนี้นาเป็นอันอย่าเป็นบาปร้ายนักหนานางพญาคานิ่งใจหูลอดเติงเต้ายอดโปธาว่ากำฝันอันนี้นาภายป้อยจากแก่เฮือหูที่นาเตแก่กูนางจะปันดังกูจะหูรอดภัยบ่หูเต้ายอดเวสันดอนจริงลูกจากตีนอนแห่งตนมาแล้วหบพาลูกแก้วบัวอ่อนจริงไปสู่พระเวสันดรเวียงยามสางหาเตียงกังเคินนั่งก็ไปยืนตีต่อยก้อยตียังเป็นปาโตสาลาเบื่อสัญญาเต้าเตือนเปื่อโหแจ้งเจอกำฟ้านั่นแหละมหาสัตโตอันว่าพระมหาสัตเจ้าอันยังอยู่เฝ้าภาวนาได้ยินปาโตสาลาดังกาโกกากากยินเสียงลากแต่นักหนาพระมหากษัตริย์ราตนยศยิงเต้าจริงพิจารณาดูว่าภายมาต่อยปาโตโกนอีจาพี่ว่าพี่ก็ลังต่อยไปบนกันว่าคนก็ลังต่อยตามกลางจากว่าสาตานชานก็ลังต่อยไปตามเจ้าก็พรำหัวว่าสีแห่งคนนอพระทศพลจริงถามว่าภายมาต่อยปาโตโกนี่แลนะเมื่อเข้าด่านเมื่อนั้นนางมาทีขานตอบว่าข้ามาทีมาแลพระเนื้อหัวเมื่อนั้นพระจอมเงาจริงเจียนจาจิมเจ้าเทวีว่าพันเตโดลมาทีแต่วันหัวตีเฮามาบัวสร้างพระเม
หัวทาวนาโกยังกรรมกติกาทุกสิ่งนางมิ่งจำเอาบาดนี้นางนงเล่าปล่อยมาสู่ที่อยู่แห่งแก้วโกสาลามีกาวานางมามังกรรมกติกาเสียแล้วนางแก้วจริงมาแล้วนางมาดีจริงไว้พระบาทไทยหัวตนว่าข้าแต่นานอทศพลเป็นเจ้าข้าหน่อยเข้าสู่ศาลาบ่ใจว่าจากมาแฝงตนเอื้อมข้างกาพระเจ้าเผือกตัวโดยกิเลสกามจองจากข้าขอกรรมฟันไรนักแกแต่ดีลีข้ามาที่ฟันหลากนิมิตหาปูนกลัวสิ่งมหาพระเหนือหัวเก่าแก่หูที่แต่สวสดีข้ามาที่มาพิษเมื่อเปื่อว่าข้าฟันลายกลางเคินและนาเต้นหีเหมือนนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงถามว่านางนอเนาฟันฉันได้จงแก้ไขแต่ไปนอกดีข้างขอสาลาปุนเตินมาดีจริงเล่านิมิตเก่าอันตนฟันแก่พระนาคำนาห่างกล่าวพระบาทเจ้าฟ้าโดนั้นแลเหมือนนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงเธอเอานิมิตกำฟันเจ้าก็พากไปตานโหรอโดยพระญายอนมีทีวตานปาลามีก็จังมีบัวระมวนแก่กูเต้าในด่านดาวหิมมาปานนี่แลวันผูกเจ้าลอยวายาโจกจะเข้ามาสู่ขอเอาลูกแก้วกูตั้งสองเปิงมีจะแลกันเท่าแขวดกฎหมายโหแล้วต้นแก้วจริงคันให้ดูว่ากูจากลมเราเอานางหนุ่มเนาและจะมาที่คนดีเมื่อก่อนแล้วส่วนลูกแก้วกูตังแห่งนางเตอพระมหาสัจเจ้ารำเปิงดังนี้แล้วตนแก้วจริงเราลมว่าโดลานเมื่อก่อนนั่งเคยนอนบนตีนอนอันสะอาดโดวิลาเรื่องไรเจือไปโดยสาดอ่อนกับตังพระพรโกเจ้าสาลีนองเล่านาน้องทาลงเครื่องย้อมเจียงคานเคยกินอาหารลายหลากจินป่ามากน้ำมาใส่ผ้าจานาคำแดงเป็นกาบาดนีนาอยู่ในป่าดงแม่ก็มาตะลงนั่งเสือลายสุนที่นอนเนื้อตีดินได้ตกเหลือเดื
ลือดไม่กินโลกไม่ใส่เนื้อตองนอนเหนือดินได้บ่มีสาบายไม้ลวดลนอนมือต่างหมอนสอดกล่าวเป็นตุกจิมเจ้าจอมพางร้อยว่าดาดนางคำเครื่องอาวนเหยือกปุ่นกลัว แม่อย่ามัวโศกเศร้าจงไปนอนกับลูกเต้าสองลาเธอพระมหาสัจเจ้าเล่าล้มนางดังนี้แล้วก็ทรงหือนางแก้วกับโซสาลาดังเก่าหันแลสาวิภาตาในเมื่อกลางคืนนั้นและโรงสายว่าปุ้งเรื่องขึ้นมานางพญาก็มากระตามวัดปฏิบัติกวาดเพลอาสานาศาลาแล้วก็แต่งดายังน้ำกินน้ำใจต่างไม่สีฟันและน้ำสวยนาพระมหาสัจเจ้าแล้วก็อุ้มเอาลูกแก้วรักแล้วดังดวงตาจริงเจียนจากกับลูกเต้ากระหม่อมเจ้าแม่ทั้งสองวาสาลีบัวตองโรคหาแม่คืนนี้แม่ฝันร้ายแต่และดีลีสองสาลีลูกเต้าจงอยู่กับพระบาทเจ้าอย่าใจกล้าลูกใส่ใจอย่าได้พระมาจงเล่นโยมพระบาทไทยสีเตอว่าอันแล้วก็อุ้มเอาลูกแก้วแห่งตนไปฝากพระสะพลเจืองเจ้าอันนั่งอยู่เฝ้าภาวนานั่งจริงเจียนจ่าเสิงพระบาทว่าเจ้าอย่าได้ประมาทในโลกแห่งสองลาการนางพญาสั่งดังนี้แล้วนางแก้วก็เธอยังเสียมกันเล่าบ้องจอดกลาเจ้าสอดโดยขันเล็กแล้วก็หนีไปหาลูกมาเนี่ยลองไห้ก็เนี่ยหนีไปนะน้ำตาไหลจากเบาให้เข้าป่าดงไพรวันนั้นแลตาตาโจชะโกในกาลนั้นโจจากกาพรามปูดเฮาเตือนลูกเจ้ากินง่ายมันก็สบายทงโคมตาพรามเท้าก้อยลงมาหนีจากผาปากทำกินน้ำอิ่มเปียงใจมันก็ขานิ่งในใจหูลอดว่านางเต้ายอดเทวีจากนี้ไป
สู่ป่าแล้วละลูกแก้วอยู่ศาลามันก็เที่ยวไปโดยมักคาอันใหญ่พรามเทาก้อยตายไปตาสู่อารามป่าไม้ตีพระเงาท้ายอยู่กาตามทำวันนั้นแลตั้งสุดตัวพระมหาสโตเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าได้ยินพรามเท่ากล่าวขอตานมีใจบานโจมชื่นใจต้องเตือนโดยยินดีเหมือนดังตั้นเศรษฐีผู้มีใจศรัทธาใจใจพระเดชาทานตั้งไว้ยังกำปันอันมืออันโคนทุกไรกันมันได้ล้วนยินดียังว่าตาปาปากิลีป่าไม่จังไว้วันสนานกองไปมาเพียงเข้าเวดูลาพิโคตังเลยในเมื่อพระยาเวสานตะละลาดเป็นเจือจาราจามีสาธาเลิศแล้วจริงลูกแก้วเป็นท่านพระผู้บานโศกเศร้าร้องให้เข้าสู่ศาลากุลกาโสดกาลุณามากนักพระมหาสัจเจ้าก็มารำให้เรนว่าโอ้ยอินดูสองกุมารเจ้าแห่งป่อกูแล้วก็ปาลามีธรรมบัณฑิตและพระใจดำมากำจัดตอนนาเป็นดังข้าเก่าใจเกิดกลางเฮือนมันบาดนี้ตาวันลงลำหอยกากาก้อยลงแรงสองปึ้งแป้งจากเขาไผ่เล่าจากปล่อยจากมาปันเขาลูกเต่ากูกินนี่จะโอ้ยน้อกาลาปางนี่นะก็เป็นกาลาวันอันคำตาวันตกตามลับดอยไปแล้วหัวสองลูกแก้วตั้งกูจากร้องไห้เข้าสู่คนได้ว่าพ่อแม่ใส่ใจออกเจ้าเบื่อข้าอยากเข้านาแกดีลีวันนั้นโปกาละคนใดจากมีภายอินโดลูกเต่าจากมีภายเล่ามาปันเขาใส่มือคู่จากมีภายนาจากมาบิดป่าใส่มือซ้ายจากเรียกลูกเอ้ยอายปอว่ามาว่าอันจานหนูลาปีจาลีปีอายวันนี้ครอก็มาถูกต้องโตแห่
เราลาพระมารดาก็มาย้ำคำเกี่ยวคำปนเวลาแม่ร้อยควายหาได้ยังลูกไม้หากเริ่มมาพรามปาลาก็มาตีไปใจใจเข้าป่าไม่นาแม่พญาบอกได้เต้าคงควายหาลูกไม่ดังโจวันขอแม่มาตานยามคำเกี่ยวคำโดยเวลานี้เตอของอันใดแม่ใดคือลูกไม้แล้วว่ามันมาป้านพรามปูเท้าอันอยากข้าวเล่าลมใจของการมันได้กินอิ่มแล้วก็บ่ล้างจักตีลูกแก้วแม่ไปปันจาและสุวรรณาจาวันโนปาตาบ้านนี้เต้นเพื่อปองตังกูเจ็บเลือดอยู่ภายในพร้อมจังไรจงกลัวเข้าป่าไม่ไปปันจะแลสุจันนาวาตานุปตาปาลหังตาลติพระมโนอิติตาดาวิลาปิโสโกมาลามาตุเกตาติโนภิกขเวดุราภิกขุตังนิยายนี้จะกล่าวถึงสองกุมารเจ้าอันพรามเท่าผูกป่าไปตีหลังใส่จำกว่าตีตัดนาปอราชาปูนกาหูนาบอดใจน้อยสองจนจอยกระโสดดินฟ้าพุทธเมฆบ่หัวกินลุยอาเนงอาสัจจานโดยสองจอมควรปีน้องอันพรามผูกโดยบ่วงกองเรียวลัดเครือเข้ามัดสองศอกเข้าหัวงอกหากนำไปยับมือใส่ล้างเล่นสองเจ้าบอกแววตั้งเตียวสองสาลีเลวหลังก็เงียบมาร้องไห้เยี่ยวว่าแม่ออกงาท้ายของตกันหายอาเอให้ฮักแม่ถึงมามองถึงเต็มว่ากันเองต้องหักแล้วมัดเมื่อลงตาตีเหยียบราตั้งสองตีโซก็จากสุกเป็นน้องตีปองก็จากปองเป็นน้าตีจำก็มาจำเป็นเลือดบ่หูแห่งเหงื่อสักยามห้ามก็เล่งตีไปใจเต็มวาราร้องให้มันก็บ่วางเต็มว่าคลางมันก็บ่อยากเรือพาตีไปเนี่ยพระไก่ออกเจ้าเมราจักมาโศกเศร้าโศกคา
องก็หักได้ปาดพรากไกลตาไม่ละจากมาหันสาลาอันเปล่าแม่ราจากมาเล่งดูแล้วเล่าแลเล่ได้แม่จากมาไปน้ำตาเสียบ่ขาดก็เพราะว่าบ่ได้หันหานักน้องนาดกันหาวันนี้ลานี้ไกลตาบ่ทันสั่งบ้านนี้แม่ออกเจ้านางเรือว่าจักนอนสองผู้ทอนให้เหียอ่อนเอให้หักแม่ปามาลามให้หาจะใจแก่ป่ามาหิมาปานอีติโอตาปากาโดยพากาดังกล่าวมานี้แลนากุมมาละบานเลยว่ากุมาละบานกันใหญ่กูปางเมื่อพระเจ้าก็ได้มายกยืนยอ เสียงดังหน่อยเนอะ ตานแผ่นดินดา เอาหมดกระเป๋าเลย ก็ปอมาว่าสานานก็ ปูจาเสียงครูบาอาจารย์เนอะสถา ฟ้า เป็นการลดการดูแลสุขภาพท่านอาจารย์ไปสุขภาพบ่ค่อยดีนะไปหาหมอเกือบจะทุกอาทิตย์สถา สนา ปูจาเสียงคนเนาะอุตส่าห์เสียสละมาเทศน์ให้เฮาฟัง นานเวสานตลาตานาตา เก็บสตังค์การลดไว้จิมเนอะยังไม่ได้จ่ายยังได้อ่ะ ก็มาตอนนี้เล็งหาสัพพัญโยตัญญาณอันเลิศแล้วก็มากำแขนสองลูกแก้วหยาดน้ำแล้วก็ตอดเตตานส่วนว่าสองโกมา
ก็มาสะอืดอ่อนหายมาก็เติงหาแม่ออกงาทางแต่ยังอยู่ป่าไม้ไปตานมาเมื่อแม่จากไปป่ามาก็มาสั่งไว้ว่าอย่าได้ลาสาอย่าได้ใกล้กลานี่ไก่ตาต่างห้องขอสองพระปีน้องอยู่กับป่อพญาเนอป่อก็มาเอากรรมเจ้ากับแม่มาทิลาว่าดังอีมาบัดเดียวนี้จะได้ว่าลูกแก้วแก่พร้อมจ้าส่วนว่าพระปิตาผ่านเทวกันแม่มาดีมาลอขอพระป่อแก้วจุงก้อยบอกงามแม่อย่ามีความโศกเศร้าว่าค่อยอยู่ก่อนเตือนป่าไม้ด่านดงหนาอยายอย่าท้อมีตังบุพาน้อยอยู่ตีและมัวมาลายว่าก็อยู่ก่อนเตินเนอสลิดสแลงอุ่นออมหอมกลสุรปิใหญ่ไข่กลีอาตั้งดอกตาเหินหานหาฟ้าและดอกขายบานดอกเป่าดอกแง่เกล็ดเก่าสันหาดอกระกีบานเบ่งซ้อ
จุมปีจุมปากกาบย้อยก็มาหอมตัวนายดวงมีตังเอื้องจางน้ำและดอกเอื้องคำกาโลตั้งดอกสามปอยดงและสามปอยบ้านตั้งเอื้องห่างกลางฟ้ามันเอื้องตื่นเต่าและตาควายมีตังเอื้องตกโตลายฟ้ามุยหลวงและมุยน้อยปากพวงหลวงลาที่เป็นดอกยังย้ายหย่อนห้อยมีสีแดงงามใหญ่น้อยยามเมื่อฝนตกโป่งบ่ายยาวมีตาเอื้องมอนไข่พร้อมจางดำจางแดงและจางขาวอันมีกาบสวงใบยาวตังเอื้องแซ่และเอื้องเพิงอันติดกิ่งลำไม้เนื้อห้อยย้อยหย่อนลงมาว่าก้อยอยู่ก่อนเติ้นเนื้อหมูปากสีปากสาปักขีติจาใหญ่น้อยหันเกยมาวิดวิ่งห้อยเปล่าเปิดมาย้อยวิ่งย้อยเฟยมีต่างนกงากาแย่แขกเก้าหนอเก้ามือมีตังนกปอเฮ้ยป้าวาวจูต้นหันเกยมาแกงลองสามาโซเมื่อใบไม้หล่นลงจอยเรียกคนหมู่ต้นนาไม้ยามเมื่อหล่นใบซอยซอยจุกกะลุยดอยข้างข่อยขอดคอย
ลอยยาพรายนกจีจอรามาร้องเป็นดีโศกต้องมองใจจาเลี้ยวพอตั้งใดก็หันแต่เมยหมอกูพอไปหาตั้งพระราชวังขวางอาโคมพระบานาหนอสาลาโซลิญาก็ลงไปแล้วอาวาสแก้วแม่ก็หากมาอยู่ไกลตาว่าการหาการหามาเว้ยเว้ยลาปีอยู่เพทาจ้าคำก็คำมานี่แล้วเล่ากวนตีจะดีเงียบแลนอนฝูงหมูลิ้นก็บินเล่นมาต่อฝูงหมูเหลือมยุ่งยอมก็บินลากเข้ามาไกลสุดแต่เมยข้างอยู่ใบมาก็ปอปียัวหยอดลงหามมาเป็นตุกกับปูพามาทำบ่ใจน้อยเหตุใดปราดพรากจากพระยอดสร้อยมาเตลาสองปีน้องก็มาเนตรน้องน้ำตาก้อยอย่างใกล้กาติดตามพรามปู่เท้าเอิญสั่งแล้วล่ะติดตามปู่พรามไปก็มีวานาเล่นนากุมารลาปาปังนิทิตังขีญาณเก่าสังวันนาจาห้องเห็นยังกุมารละบานอันประดับประดาไปโดยกา
ตังก็มาบังคมสมเด็จเสด็จ ก็กล้องรุดไป ดีนะเป็นอันสุดท้ายนะแม่คำแม่ใส่ก็สาธุศรัทธาต้องได้บุญนักบุญหลายใจบางพ่องก็คนขับรถก็ไป ไปคเดียวก่อนฟังคือจบก่อนพลังม่วน พ่องก็รับออกอันกลางเกาะเก้าอี้นะตั้งนาก็ขอบคุณเนาะได้มาฟังกันตั้งแต่เจ้าถึงเวลานี้ท่านอาจารย์ใหญ่บอกตะกี้ว่าการเป็นชาวพุทธนะขันติความอดทนจะต้องมีวันนี้ในใจขันติยาวเลยศรัทธาความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาศรัทธาในการจะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าวันนี้6 กันวันนี้6 กันวันที่28นี้5 กันมีแต่ว่าการเอกก็จะอยู่28เนอะมัดสีมาเลยตั้งแต่เจ้าเลยว่าเจ้านี้จะขอเจ้าน้อย8 โมงเกิงเอาละศรัทธามากกว่าจังถ้าเอาเลยมัดสีมาเจ้าเที่ยวหน้านี้เนาะศรัทธาจะมานักตังเมืองฝางก็จะมาตังเวียงป่าเป้าหลวงปู่ดอยกับทีมงานก็จะมาตังดอยหลอกก็จะมากันหลายคนถ้าจะนักป้องถ้าจะได้ตั้งเต้นเพิ่มตั้งหน้าแหมแต่ก็ถ้าจะม่วนนี้เหมือนกันนะว่าเดี๋ยวจะเอากล่องยาวเอากล่องแตกเที่ยวหน้าถ้าตอนบ่ายนี่เปลี่ยนชุดเนอะเอาชุดจังฟ้อนมดเลย ฟ้อนปลาพระเวสสันดรกับเมืองพุ่นน่ะพระเวสสันดรจะอ้อมเขาวงกฏพุ่นน่ะพดมาเพ่เข้ามานี่เนาะเที่ยววันกันนกรกันนะท่านเสน่ห์การลงทุกปีต้อมทุกปีเก๋นะสรุปกันสุดท้ายการมัดซีนี่ท่านอาจารย์วัดหนองยาวท่านอาจารย์มหาสมชาตินันทธรรมิโกพระครูปริยัติธรรมาวุฒิจะมาเป็นองค์เทศกันมัดซี8 โมงครึ่งเนาะแล้วก็แจ้งข่าวสารงานบุญสำหรับศรัทธาญาติโยมของเขาทั้งหมดวันที่31ถ้าบัดติดหยังเกิดใจใดไล่ใจตานเขาจะบอกบุญนี้เป็นบุญใหญ่เขาอยากจะไปพระพุทธเจ้าปรินิพพานอยากจะไปร่วมกับเปิ่นเนี่ยบัดใดแล้วแต่ว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้ามรณภาพก็เหมือนกับได้อุปถัมภ์พระพุทธเจ้าท่านอาจารย์วัดนากวางเป็นตนบุญที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพัฒนาวัดนากวางแล้วก็ศรัทธานากวางนี่เป็นผู้ที่สนใจในการฟังธรรมมากทำกิจกรรมร่วมกับอาตมามาโดยตลอดเปิ้นมีงานกับบ้านเปิ้นก็มานิมนต์บอกว่าท่านอาจารย์ลำบากขนาดท่านอาจารย์บ่ได้ละอย่างไว้ฮือเลยเปิ้นดูแลสุขภาพเป็นโรคไตมาเป็นปีบ่ได้รับกิจนิมนต์เป็นปีบ่มีปัจจัยศรัทธาเจ้าบ้านก็เก็บกันส่วนหนึ่งแต่ว่ากลัวบ่ปอเปิ้นหงตาลศรัทธาญาติโยมเนอะถ้าไผ่กึดใจใดไล่ใจตานหอมกันคนน้อยหม้อข้าวหม้อแกงหม้อไปห่วมก็เปิ้นก็ได้ถ้าบ่มีที่หอมไผ่ก็หอมเฮานี้จุเข้าตัวเก่าเห็นละจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงตลอดงานเอาจนเขากัดบุญนะเปิ้นบักกลับบ้านเปิ้นบ่เลิกก๋วยเตี๋ยวเขาก็บ่เลิกเหมือนกันเนาะเอาก๋วยเตี๋ยวเอาขนมจีนเอาไอ้อย่างหลายอย่างไปเนอะฝากบุญนี้ไว้ให้ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านโดยวันที่31แล้ววันที่28มาเจ้า8 โมงครึ่งเตดเลยฟังไผ่สักคนนะเนาะเอาเลยวันนี้เตดเจ้าไปเพราะว่ารออันแม่เลี้ยงบ้าน4 หมวด 9เพิ่นจะมาตานอันธรรมะเนาะแล้วก็รอศรัทธาจะมาเอาบุญด้วยกันก็ขยับเวลาไปเป็น9 โมงจะ10 โมงก็จะได้เตดเนาะก็จังไดก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาทั้งหมดเนี่ยบ่จังจะบอกความในใจถ้าอูนักไปก็จะให้ซอกันมันดีใจมันกัดอกจัดงานอย่างอีบันนึกบัฝันว่าคนจะมานักอย่างอีนะอีแม่แล้วก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยเต็มที่10 คนอันจะเหลือแต่นี่พอดู
พอค่ำวันเอียยำกลับบ้านอุตส่าห์อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้อาตมาเป็นกำลังใจให้ตนเตศเป็นกำลังใจให้กันและกัน ถ้าเหลือ10 คนมันบ่ม่วนมันเหลือกันนักอย่างอีมันม่วนขออนุญาตเก็บตังค์แหมรอบเนอะหมดกันลองไปกดใส่แหมว่ากันลองไปกดใส่แหมว่าเป็นตาดีอินดูเนี่ยหันแล้วมันมีความสุขนะเล็กๆน้อยๆกระจ่างแต่ตาใดกระจ่างแต่มันมีความสุขและตนสุดท้ายองค์สุดท้ายนี่สถาท่านอาจารย์นี่ไปโรงพยาบาลเนี่ยอาทิตย์หนึ่งที่อาตมาจัดรายการแตนเปิ้นน่ะนั่นเปิ้นไปเติมเลือดน่ะใจส่วนตัวแฮมรุ่นนั่นนี่ที่เปิ้นหอมมาได้ใจอย่างรักษาสุขภาพดูแลตัวเองแต่เปิ้นบ่เคยละทิ้งงานพระศาสนาเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาเป็นพระสุมุนะพระครูท่านอาจารย์พระครูปลัดแล้วก็เฮียนปริญญาโทตัวสุขภาพบ่แข็งแรงแล้วก็เฮียนโดยสภาพเป็นจิตใจนี่เกินร้อยวันนี้ศรัทธาญาติโยมทุกบาททุกสตางค์ที่หอมไปวันนี้บ่เอาคืนสักบาทขะแรงเอาไปหมดเลยเนอะเทไปเลยแต่คือจังหวัดแล้วก็ทั้งหมดที่ขออนุญาตถวายท่านอาจารย์บ่ฮือหอมอยากจะให้ท่านอาจารย์เอาไปดูแลตัวเองเนาะก็ขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็จะได้ประเคนกันเตศเนอะเอาศรัทธาญาติโยมขอผู้โชคดีจากบ้านป่าเนี้ยลูกมาบ้านป่าเนี้ยลูกมาบ้านนากว่างนาฟานลูกมาบ้านปงไตบ้านจูดลูกมากี่คนก็มาลูกมาเลยนากว่างนาฟานลูกมาเอาเนอะพี่น้องบรรลุมาแล้วเนาะแต่กี้น้องมาแล้วยังบรรลุแหมอีแม่ลูกมายังได้ลูกกำเตอแม่สวัสดลูกมาแม่สวัสดลูกมาแม่ครูลูกมาแหมกำแม่ครูเครือฟ้าชอบจื่อเปิ่นขนาดนักนะแล้วแม่ครูเครือฟ้าแล้วฝีมือบัจเจธรรมดาเนื้อศรัทธาอันนี้นี่เป็นพวงละ100 กว่าบาทนะอีแม่ทำมานี่ทำมา8 พวงด้วยกันเอาใจเย็นเนี่ยโอ้ไปชุกยามเห็นมั้ยโอ้กะลองไปดีบ่แล้วใจด้วยกะนี่ศรัทธาตนบุญเนอะบุญเปิ่นเนาะบุญเปิ่นเอ้าประเคนก่อนเดี๋ยวก็ใช้ย่ามท่านอาจารย์นี่แม่ประเคนก่อนให้ไหว้ไปประเคนโอ้กล้องถ่ายรูปไม่ไหนบ่ไอ้จ่วยตุลุงจิเดี๋ยวก่อนมีหันหรอกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปไอ้ถ่ายให้จิมเดี๋ยวส่งมาให้จิมเด้อกล้องถ่ายรูปสำหรับแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะมดแล้วยังอีแม่มดมาเพ่ก็ได้เนอะ มันเสียงมาเพ่เอาใส่ได้ไหมย่าแม่ใส่มาเพ่อีแม่สวรรค์มาตั้งเพ่เอาถวายก็เดี๋ยวถ้าท่านอาจารย์เดินออกก็เกิดเห็มก็ได้เนอะ ท่านอาจารย์เอิ้นอ้อมไกลๆหน่อยเปิ่นจะเกิดอยู่ก็นิมนต์ท่านอาจารย์ครับศรัทธาต่างนี้ก็ดุอะละเนาะ ตัวเจ้าบรรลุศรัทธาก็บรรลุเนาะอันนี้เป็นการศรัทธาเจ้าภาพบ้านอย่างก็ครับพระอาจารย์เรารวมเนาะศรัทธาเขารวมกันทุกคนเนาะต่างบ้านก็ต้องขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ตัวตีได้เมตตาเป็นองค์แสดงธรรมกุมารละบันก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวก่อนว่ากำลังเป็นวัดลงคอกำลังหายใหม่วันนั้นอนามัยเขามาฉีดวัคซีนอะไรอย่างน่ะไข้วัดใหญ่ไปมีวันนั้นแขนยกบ่ขึ้นเมื่อยแตนนะแล้วก็ได้อานิสงส์ของลำไยด้วยนะปีนี้ซะท้าป้าเป็นคางหมดต้องเวียงปลาเป้าขอที่ขายลำไยกันตั้งให้ปูกันก็ปล่อยโยมแม่ปูกันเยอะเนาะก็อันดีละเนาะโอ้ก็ต้องขออนุโมทนาติศรัทธาอยู่เป็นกันตั้งแต่เจ้ามาละก็ว่านะตั้งแต่การที่5 6 7มาเป็นการบู้ทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นการโศกการเศร้าตีพระเวสสันดรเฮือตาลชาลีกันหากระพามชูโชคนะแล้วก็เดือนหน้าแหมเนาะครูบาอาจารย์มันก็จะมาเป็นองค์เทศโดยเฉพาะท่านอาจารย์วัดหนองยาวพระครูปริยัติธรรมวุฒินี่นะวัดหนองยาวก็เป็นครูบาอาจารย์จะได้เตศมาทีครูบาอาจารย์เพื่อนเนาะได้เดือนหน้าเนาะเดือนหน้ายกหนึ่ง
อันนี้แบทเทิลยกที่2เนาะอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมโอ้ศรัทธาแน่นหนาแต้ๆก็ยังมืนตาเพราะโอ้ศรัทธายังอยู่ที่เก่ากันอยู่ยังมีกำลังใจอยู่ต่างจังหายนี่โอ้ผมอีเนอร์เวลาเตะเนี่ยนะเตะไปมันกองลืมศรัทธาหายแซ่บเก้าอี้พอทุเจ้าตั้งเพลนี้แน่นหนาแต่น่ะเป็นกวนหวานลำปางหนาเนาะหนาแน่นเลยศรัทธาแต่ต้องอนุโมทนาญาติโยมตั้งหลายที่เป็นกำลังในการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนางานด้านการเผยแผ่กับครูบาอาจารย์พระพุทธศาสนาเฮาจะอยู่ได้ก็เพราะว่าญาติโยมเฮานี่แหละพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาปออกศรัทธาปอขาวแม่ขาวสามเณรเฮาอันนี้อาตมาผ่ากว่าจัดรายการคืนสีขาวเป็นคืน 94.50 ตั้งแม่ขจานแล้วก็บางทีก็ลิงก์ไปตัง 98.75 ห้วยตองซักบางครั้งบางทีก็โพสต์ออกมาตั้งเชียงใหม่ของลำปางของเป็นข้างคราวถ้าติดตามทางวิทยุทางเฟซบุ๊กนะโยมป่อโยมแม่ใครมีเฟซบุ๊กก็พิมพ์ไปรายการธรรมะบันเทิงใจก็ได้รายการธรรมะบันเทิงใจมันต้องขึ้นอยู่ห้าละเฟซส่วนตัวอาตมาภาพก็ขึ้นอยู่ห้าละก็ฟังย้อนหลังกันได้เนาะขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านโดยตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอร์เอวังโหนตุสัมปติฉามิอิมินาพิคาหาละทาเนสหปริวาละทาเนนะอเพสาอาสาทาลนะโลกิยะโลกุตละสัพพสัมปตินางนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังดีละอาจในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสรีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายหมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาตั้งหลายก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาทุบบุพาราชาดวงดอกเข้าดอกดอกไม้และลำเตียนเป็นเครื่องขีญาปูจาสดับฮับฟังรสธรรมเทศนาการเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกในทีคากาละบัดนี้ยามนี้พร้อมโดยบริวารตานทั้งหลายมีด้วยประการฉันใดปัฏฐานเนติแม้นว่าจะผาธนาเอายังสุโกถังยังโกถากอันเป็นบุญแล้วปุรติจุงปั่มเปงเต็มบอระมวลขี้ปังเอวังด้วยอันรีบอันปังเขมังจุงเฮอบังเกิดได้ยังความสุขเกษมใจมโนรำปังจุงเฮอบังเกิดได้ยังความจุ่มเจือนยินดีแก่ใจอติวิถารังเป็นอันกว้างขวางอนันตานปริมาณาอันหาประมาณบ่ได้จุงประกอบไปโดยยังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจเหมือนกันกูคู่กูคนนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีตามบทบาทคาถาบาลีว่ายะถาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาขะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะรโสยะถามณิโชติราโสยะถาสปีติโยวิวัชชันโตสัพพะโลโควินาสันโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกมภวะอภิวาตานาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังยั่งไว้ยั่งหันให้ เอาไหวพระมอบประจานปฏิฆาประจานอีพ่อเป็นตัวแทนลุกมาปฏิฆาประจานประจานผูกละร้อย กันละร้อยการอาราธนาประจานจะนำไหวพระลาพระเนอะสถาครับก่อนจะไหวพระเราก็ขอสุภาพเจ้าทั้ง3ก่อนเนาะโวอายุทุกขันโยสังนิสิโนวาระโปติมุเลมลังสะเสนังมหันติวิจโยสัมโพธิมากัจฉิอนันตานานุโลกุตโมตังปันนามามีพุทธังตังปันนามามีธรรมัง
ตังปันนามะวิสังขังอาจโยโนมังพันเตอาจกัมมายาถาปะเลยาถามุลเหยะถากุสเลวิมะโยหังพันเตปฏิโตปัฏฐายะอาคามาอโยนิโสมนสิกลังวาอาคามาพุทเทวาธรรมเมวาสังเขวาอาจายโตปฏิขันนันตุอายังติสังวรายะสปังโทสังขมันตุโนครูขนาดนักหนอเอาผ้าเลยปอเริ่มเอาการพระเจ้าเกณฑ์พระเจ้าก่อนนะหันเลยเห็นละนี่อันนั้นก็ทางประเคนท่านนั้นเลยอันนั้นพระสงฆ์บางท่านก็อยากกลับบ้านแล้วครับเพราะว่ามันเย็นแล้วเนาะครับกราบพระพร้อมๆกันเนออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาหับได้ถึงโมอีอันนะหลังจากนี้ไปเกี่ยวกับเฮาเนื้อฝนนะ ขอเพื่อนแต่เจ้ามาขอบคุณนี่แม่เดินทางปลอดภัยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพภัยเอาไม่ยาพัดมาละนี่เอาไปด่วน แต่โยมอีเมยาอยู่ตั้งหลังขอบคุณนะปอนเนอะขอบคุณอีปอนนักเมยาล้อกั๊มเขาเดินไปก่อนขอบคุณนักนะแม่ครูเครือฟ้าขอบคุณนักเลยขอบคุณศรัทธาญาติโยมแม่ย่าพัดวงพรหมสายแม่ย่าแก้วโทนาบุตรนะแม่ย่าสีนวลหนุ่มน้อยตึงนั้นนะพี่น้องนากวางนาฟานทุกคนทุกท่านพี่น้องบันปะยะบันปะจำพี่น้องบันฟ่อนเนอะโยมน้องสมจิตโยมแม่อุไรวันอภิธัญญากรนะเอาไว้เนี่ยเลละออนเขาเก็บไม่ยากขอบคุณป่อบุญธาธีระโพครอบครัวของแม่เอ็ดนะน้องรถสุคนช่างเมียนสลาเมียนจ้อยกันตั้งแต่วันดาขอบคุณเนอะขอบคุณทุกคนทุกท่านสาธุปออาจารย์สุดยอดปออาจารย์เฮานี่ได้เบอร์โทรแล้วเนาะ ขอบคุณอันอีแม่สมบูรณ์แล้วโยมแม่เฮาโยมแม่ท่านน้อมจ้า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 สาธุโยมแม่สาธุเจ้าอีแม่ขอบคุณเรียบร้อยแล้วจ่วยกันเก็บแหมรอบหนึ่งจ้าเหมือนคุณแม่หน้าตาสดใสแล้วหน้าตาสดใสพี่สุกโยธินมาเพะตอมเปิงพี่สุกแม่เอ็ดแล้วก็ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะมาดูมาส่งศรัทธาญาติโยมที่เพื่อนกำลังเดินทางกลับเนาะตอนนี้ศรัทธาเท่าแก่อีพ่ออีแม่นักศีลนักบุญตั้งหลายพี่น้องต่างเมืองน่านต่างลำปาง
หลายติหลายแห่งเนาะที่มาฟังธรรมเทศน์มหาจารย์ธรรมหลวงยกที่สองที่วัดบรรพตสถิตที่นี่กำลังเดินทางกลับกันเนาะสำหรับศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ตั้งบ้านอาตมาภาพในนามของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีสมปานเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตเจ้าของโครงการตั้งธรรมหลวงในคราวครั้งนี้ตลอดถึงทีมงานที่อยู่เบื้องหลังการทำงานทุกคนทุกท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ขออำนวยพรศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ตั้งบ้านตั้งจองฮือศรัทธาท่านเจ้าอยู่ดีมีสุขมีอายุมันขวัญยืนจากที่ก่อปันมาจักหาก่อปันใดจักเดินทางขึ้นเหนือล่องไตขอได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลาขอบคุณ